สนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงคุณผู้ชมครับถกกันต่อเนื่องสถานการณ์บ้านเมืองของเราน้ำมันของเราเขาบอกว่าตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่เผาจริงแล้วนะฮะเศรษฐกิจนะการเป็นอยู่ของเราปากท้องของเราคุณผู้ชมครับรัฐบาลไม่มีฮันนีมูนพีเรียดแน่นอนครับนี่คือโจทย์ใหญ่ของรัฐบาลที่จะต้องเข้ามาแก้ไขให้กับประชาชนพี่น้องชาวไทยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยน้ำมันขาดแคลนข้าวของก็แพงขึ้นใครไปต่อแถวเติมน้ำมันบ้างครับส่งข้อความกันเข้ามาหน่อยได้ไหมฮะอยากรู้เหลือเกินนะครับเพราะว่ามีการต่อแถวกันยาวเหยียดนะตีสี่ตีห้าตั้งเที่ยงคืนอะไรก็แล้วแต่นอนกันอย่างนี้คุณผู้ชมครับจะได้เติมน้ำมันหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบแต่ต้องต่อครับเพราะมันไม่มีน้ำมันจะใช้ก็ต้องรอความหวังจากปั๊มน้ำมันละครับที่จะมีน้ำมันให้เขาเติมคุณผู้ชมครับนอกเหนือจากนั้นคุณผู้ชมฮะพอตีห้าเสร็จปุ๊บเช้าตรู่วันนี้น้ำมันดีเซลขึ้นพรวดเดียวลิตรละ1 บาท 80 สตางค์ไปชนจะเรียกว่าชนเพดานเลยครับเพราะมันยังไม่ชนเพดานเขาตั้งไว้ที่33 บาทต่อลิตรตอนนี้มันคือ32 บาทกับ94 สตางค์เหลือไว้6 สตางค์เพื่อให้ดูว่ามันยังไม่ถึง33 บาทหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่มันก็คือเพดานพอดีแล้วฮะประมาณนั้นนะฮะคุณผู้ชมครับส่วนเบนซินเนี่ยขึ้นลิตรละ2 บาทเพราะเขาบอกว่ากองทุนน้ำมันเอาไม่อยู่แล้วสนับสนุนไม่ไหวแล้วเพราะขาดทุนตอนนี้ประมาณ 20,000 กว่าล้านแล้วเขาจ่ายออกประมาณวันละ 2,000 กว่าล้านบาทไม่ไหวแล้วนะครับคุณผู้ชมสงครามก็ยืดเยื้อมาถึงสัปดาห์ที่ 4 ระหว่างสหรัฐอเมริกาอิสราเอลกับอิหร่านคุณผู้ชมครับแต่ก็มีสัญญาณที่ดีนะฮะเพราะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เมื่อวานนี้อยู่ในรายการที่เราพูดคุยกันนะบอกว่าเส้นตายคือเช้านี้ประมาณสัก 6:45 นาทีเนี่ยเส้นตาย 48 ชั่วโมงที่เขาจะโจมตีโรงไฟฟ้าของอิหร่านแต่ปรากฏว่าทรัมป์ออกมาบอกว่าเลื่อนไปก่อน5 วันขยับไปก่อนยังไม่โจมตีเพราะว่าเหมือนมีการเจรจากันทางลับระหว่างสหรัฐอเมริกากับอิหร่านนะบอกว่าคุยกับคนที่นะมี power คนหนึ่งนะผู้นำระดับสูงของอิหร่านที่ไว้ใจได้สุดๆมาพูดคุยกันก็เป็นในทิศทางที่ดีราคาน้ำมันโลกก็ตกลงมาอ้าวแต่อิหร่านบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะผมไม่เคยคุยกับคุณนะไม่เคยที่จะเจรจาอะไรทั้งสิ้นนะอ้าวตกลงข้อเท็จจริงมันคืออะไรคุณผู้ชมครับงงอยู่นะฮะในสิ่งที่เกิดขึ้นกับสหรัฐอเมริกากับอิหร่านนะครับแต่เราก็ตัดภาพมาที่เมืองไทยเราก็งงเหมือนกันนะฮะน้ำมันในระบบของเรามันหายไปไหนทั้งที่บอกว่าเรามีพอขยายทุกประเด็นคุณผู้ชมครับหรือมันอาจจะถึงเวลาแล้วนะต้องถามแขกรับเชิญของผมนะครับว่ามีแนวคิดที่จะเลี้ยงไก่ไหมนะเพราะว่าสวท่านหนึ่งนะครับก็ลุกขึ้นกลางสภาแล้วบอกว่าแนะให้ประชาชนปลูกผักเลี้ยงไก่ครับวันนี้มาขยายทุกประเด็นกับท่านหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจนะครับท่านพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์ครับสวัสดีครับท่านครับคุณทิมครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านครับเลี้ยงไก่ไหมครับท่านครับคงไม่ครับ เพราะว่ามันเป็นความคิดที่เป็นจุลภาคมากเพราะจริงๆแล้ววันนี้มันจะต้องอยู่กันด้วยระบบแล้ว มันไม่ใช่ว่าเป็นชีวิตแบบสงครามโลกครั้งที่2ตอนนี้มันเป็นยุคที่ทุกอย่างมันเข้าระบบทั้งหมดแล้วก็การแก้เนี่ยรอบนี้มันต้องแก้ด้วยระดับมหาภาคของประเทศคือมันแยกกันทำไม่ได้เพราะผมดูแล้ววิกฤตรอบนี้จะเป็นวิกฤตที่ใหญ่มากหนักก็คือเอาว่ารุนแรงกว่าตอนวิกฤตต้มยำกุ้งผมให้10 เท่าโอ้รุนแรงกับโควิด -19 เนี่ย5 เท่าโควิด -19 นี้เราก็หนักแล้วนะฮะต้มยำกุ้งก็หนักนะครับอันนี้หนักกว่าอีกมันหนักเพราะว่าวันนี้มันพังทั้งระบบบ้านเราเนี่ยมันพังตั้งแต่ระดับลากหญ้าจนลามขึ้นไปถึงข้างบนนะฮะเราดูจากตัวเลขหนี้ครัวเรือนเราดูตัวเลขจากหนี้สาธารณะเราดูตัวเลขจากหนี้นักธุรกิจแล้วสภาวะของโลกตอนนี้มันเข้าสู่โหมดของสงครามเพราะว่าถ้าคุณย้อนหลังไปนะคุณทีมสงครามเนี่ยมันลากตั้งแต่รัสเซียยูเครน5 ปีแล้วก็มาอิสราเอลกับปาเลสไตน์4 ปีในสงครามอิหร่านเนี่ยเข้ามา4 ทิศระบบทั้งโลกปั่นป่วนหมดโดยเฉพาะเศรษฐกิจเพราะว่าวันนี้มันมาทะเลาะกันในขุมน้ำมันคือบ่อน้ำมันที่ครองปริมาณ1 ใน 3ของโลกโดยเฉพาะช่องแคบฮอร์มูสเนี่ยน้ำมันต้องผ่าน 20-30% มันเลยมีผลกระทบครั้งยิ่งใหญ่ แล้วก็ไม่รู้ว่าสงครามนี้จะจบยังไงด้วยตอนนี้เรากำลังก้าวเข้าสู่สิ้นเดือนของมีนาและอีกไม่นานจะเข้าสู่เมษาและเข้าสู่ช่วงสงกรานต์
ท่านรังสีมองว่าตอนเนี้ยมันหนักแล้วถูกต้องไหมฮะแต่มันจะหนักกว่านี้อีก หนักกว่านี้อีกเพราะว่าแบบนี้ไงที่อธิบดีกรมค้าภายในเราเป็นคนพูดเองว่า อ่ะ ราคาสินค้าเนี่ยมันจะตึงได้แค่วันที่ 8 เมษา ถึงแค่วันที่ 8 เมษา ครับ หลังจากนั้นคือ ก็ต้องปล่อยตาม กลไกของตลาดอย่างนี้เหรอ ถูกตามราคาที่มันจะขึ้นไปราคาสินค้าทุกอย่างจะขึ้น แล้วโดยเฉพาะวันนี้การขนส่งทางเรือก็มีปัญหาปิโตรเคมี โดยเฉพาะเมล็ดพลาสติกก็มีปัญหา ต่อไปมันจะลามถึงปุ๋ยถึงอะไรด้วยนะครับมันกระทบหมดทั้งโลกจริง ๆ รอบนี้ แล้วสงครามครั้งนี้มันเป็นคือยักษ์ชนยักษ์คือสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยเรายังแค่เห็นว่านาโต้กับรัสเซียสงครามอิสราเอลกับปาเลสไตน์เราก็เห็นแค่อิสราเอลกับฮูตีฮามาสฮิสบอลเลาะห์แต่สงครามครั้งนี้สหรัฐโดดลงมาเล่นเองเต็มตัวพอโดดลงมาเล่นเต็มตัวเนี่ยรัสเซียจีนก็เข้าไปสนับสนุนอิหร่านเต็มตัวเหมือนกัน มันก็เลยเกิดการปะทะแล้วก็เกิดการใช้อาวุธที่แบบว่าคนละหมัดเลยนะโรงกลั่นน้ำมันบ่อน้ำมันสถานที่ทางธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธนาคารสถาบันการเงิน ศูนย์ควบคุมเรดาร์แล้วก็ใช้อาวุธกันแบบเอาเรียกว่าสหรัฐเกณฑ์กำลังเนี่ยอาวุธเนี่ยเข้ามาเขาบอกว่าใหญ่มากตั้งแต่หลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง จัดเต็ม ใช่แล้วสหรัฐลงมาเล่นเต็มตัวรอบนี้คือเปิดหน้าเล่นเลย แต่มีสัญญาณไหมฮะว่าโดนัลด์ทรัมป์หรือสหรัฐเนี่ยหาทางลงอยู่ถูกต้องไหมครับนั่นเราก็วิเคราะห์มาพักหนึ่งแล้วแหละว่าเขากำลังหาทางลงอยู่นี่ 4 สัปดาห์แล้วเพราะเขาเคยบอกว่า 4 สัปดาห์จะจบ ครับ ท่านรังสีมองว่ามันจะไม่จบนะ4 สัปดาห์นี้ คือแบบนี้ไงหลังจากที่เขาลบกันได้ประมาณ 3 สัปดาห์ฮะประธานาธิบดีทรัมป์ก็ได้โทรหาประธานาธิบดีปูติน ครับ พอคุยกันชั่วโมงหนึ่งวันรุ่งขึ้นประธานาธิบดีอิหร่านยื่นเงื่อนไขมา 3 ข้อ อืม ใช่ไหมฮะแล้วก็หายเงียบไปก็ลบกันต่อไอ้เงื่อนไข 3 ข้อก็คือรับกันไม่ได้ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อวานใช่ไหมฮะเมื่อวานหรือ 2 วันที่แล้วประธานาธิบดีทรัมป์บอกว่าถ้าเกิดไม่รับเงื่อนไข ครับ 6 ข้อที่ อืม สหรัฐยื่นไปจะทำลายโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ใน 48 ชั่วโมง ก็คือถ้าไม่เปิดฮอร์มุสด้วยหมาย ถู ถึ ก ง ครั ว่า บ ถ้าไม่เปิดฮอร์มุสให้ ถู มี กครับ การจราจรปกติ ถูก ก็จะ ใช่ ถล่ม ถูก แล้วก็ยื่นกันมา 6 ข้อ อิหร่านสวนกลับมาเลยว่าไม่มีการเจรจา แม้ทั้งทรัมป์บอกว่ามีการเจรจาทางลับ อิหร่านก็เพิ่งยืนยันแล้วว่าเขาไม่เคยเจรจากับสหรัฐ แล้วก็พร้อมที่จะโต้ตอบสหรัฐ โดยถ้าเขาบอกว่าถ้าเกิดสหรัฐโจมตีโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ของอิหร่านเขาจะโจมตีโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ของอิสราเอลที่ใหญ่ที่สุด รวมถึงทำลายธุรกิจทุกอย่างของไซออนิสต์รวมถึงของสหรัฐด้วยในตะวันออกกลางนะครับแล้วยื่นเงื่อนไขกลับมาอีก 6 ข้ออซึ่งเอา รับ ตาม ไม่ได้ คน อยู่แล้ว มาก็คือการยื่นเงื่อนไขเนี่ยผมจะสร้างความชอบธรรมทั้งคู่ ว่าต้องการเจรจาแต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมรับเงื่อนไข ก็คือสร้างความชอบธรรมนะครับ คราวนี้ผมมองแล้วเนี่ยฉากทัศน์เนี่ยมันน่าจะเกิด 2 ฉากทัศน์สำหรับจากนี้ไปอีก5 วัน ฉากทัศน์ที่ 1 ครับที่จะเกิดขึ้น คือฉากทัศน์ที่1เนี่ยก็คือว่าสหรัฐเนี่ยอาจจะโจมตีจริง และอาจจะโจมตีก่อน 5 วันที่บอกด้วย ที่ว่าหยุดไปยืดไป 5 วัน เพราะสหรัฐเคยทำมาแล้วถูกไหมฮะว่าก่อนที่ 28 สหรัฐบอกว่าเดี๋ยวจะประชุมที่เจนีวาประมาณวันที่ 10 มีนา ครับ 28 กุมภาสหรัฐโจมตี ซัด แบบ เลย ถูก อ่าง งวดนี้ก็เหมือนกันผมเชื่อว่า คิดว่าจะทำ เป็นไปได้ นี่คือฉากทัศน์ที่หนึ่ง ครับฉากทัศน์ที่ 1ก็คือว่าโจมตีแต่ไม่ได้โจมตีแบบว่าทำลายราบคาบอาจจะโจมตีเวรโดยรอบ หรืออาจจะเสียหายบางส่วน แล้วสหรัฐก็จะประกาศชัยชนะตามสไตล์ทรัมป์ ถ้าอย่างนี้เท่ากับว่าถ้าเป็นฉากทัศน์ที่ 1ที่ท่านพลเอกรังสีพูดก็คือพอโจมตีรอบๆเสร็จปุ๊บโอเคประกาศชัยชนะแล้วจบแล้วถอนเลย ถูก หาทางลงแบบนี้ ใช่ถูกต้องก็คือทรัมป์เนี่ยเขามีวิธีของเขาอ่ะนี่คือฉากทัศน์ที่ 1 ซึ่งผมเชื่อว่าคนทั้งโลกต้องการ อันนี้คือจะดีที่สุด ดีที่สุดอยู่แล้วเพราะว่าสงคราม ปึ้ง มันจบ ออก ไง จบ ถูกแล้วก็สหรัฐก็ไม่เสียหน้า ก็หมายความว่าสำเร็จภารกิจตามที่ทำประกาศ อันนี้คุณผู้ชมคิดตามนะครับ คิดตามนะครับว่าจริงๆเขากำลังหาทางลงอยู่ ใช่ นะโอเค ฉากทัศน์ที่2เนี่ย คือ ทำตามที่ว่าเลยระเบิดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ราบคาบเลย โอ้ เอาอิหร่านสวนเลยแล้วปิดช่องแคบฮอร์มุสแต่การปิดช่องแคบฮอร์มุสที่อิหร่านพูดว่าปิดตายเนี่ยเขาจะเอาทุ่นระเบิดมาวางทั้งหมด คือไม่ว่าคราวนี้เรืออะไรก็ผ่านไม่ได้ทั้งนั้น แม้กระทั้งเรือที่ยอมซื้อน้ำมันด้วยเงินหยวนก็ผ่านไม่ได้นี่คือการปิดตายช่องแคบฮอร์มุสซึ่งอิหร่านก็มีแผนอยู่แล้ว เอาทุ่นระเบิดวางเต็มช่องแคบเลยนะครับ โหถ้าอย่างนี้เท่ากับว่ามันพังหมดเลยนะฮะ ก็นี่นะครับก็ถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยส
สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น2ฉากทัศน์เนี่ยมันมีความหมายแตกต่างกันชัดเจน เพราะฉะนั้นเราต้องติดตามชั่วโมงต่อชั่วโมง เพราะเราก็ไม่รู้ว่าทำเนี่ยเขาจะทำหลัง5 วันหรือทำก่อน โอเค 5 วันนี่คือ2ฉากทัศน์ที่ท่านพลเอกรังสีมองว่ามันควรจะเกิดมันจะไม่มีฉากทัศน์ที่3คือผมมั่นใจว่ามันมีแค่2ฉากทัศน์เนี่ย2ฉากทัศน์นี้นะทวนกันครั้งหนึ่งฮะฉากทัศน์ที่1คือสหรัฐอาจจะโจมตีก่อน5 วันด้วยแต่โจมตีรอบๆเพื่อที่จะใช้ตรงนี้เป็นข้ออ้างประกาศชัยชนะและยุติถอยออกนี่คือฉากทัศน์ที่1ฉากทัศน์ที่2คือเอาละจัดเต็มเลยโรงไฟฟ้าจัดไปตุ้มอย่างที่ตัวเองประกาศไว้จะทำพอทำเสร็จปุ๊บอิหร่านซัดกลับปิดช่องแคบฮอร์มุสทุ่นระเบิดวางใครก็ไม่ต้องเข้าออกพังกันทั้งโลกนี่คือฉากทัศน์ที่2ใช่เพราะอิหร่านประกาศแล้วว่าเขาจะปิดช่องแคบฮอร์มุสจนกว่าโรงไฟฟ้าเขาจะซ่อมเสร็จนี่เขามีเงื่อนไขเลยนะถ้ามาพังโรงไฟฟ้าเขาอ่ะคุณผู้ชมคิดดูว่าถ้าฉากทัศน์ถ้ามีแค่2ฉากทัศน์นี้จริงๆฉากทัศน์ที่1ย่อมน่าจะดีกว่าสำหรับโลกณตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมคราวนี้ฉากทัศน์ที่1ก็จะมีปัญหาแทรกของฉากทัศน์ที่1คืออะไรครับแป๊บหนึ่งนะฮะท่านพลเอกรังสีผมขออนุญาตคุณผู้ชมนิดเดียวฮะเดี๋ยวขอไปดูเรื่องของการชะลอการโจมตีแหล่งพลังงานของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก่อนนะครับหลังจากที่เราทำรายการถกไม่เถียงเมื่อวานนี้เองนะครับโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐโพสต์ข้อความผ่าน Truth Social นี่นะครับบอกว่าสหรัฐกับอิหร่านมีการเจรจาที่ดีมากในช่วง2 วันที่ผ่านมาเกี่ยวกับการยุติความขัดแย้งในตะวันออกกลางเขาจึงสั่งให้กระทรวงกลาโหมเลื่อนการโจมตีโรงไฟฟ้าและโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของอิหร่านออกไปเป็นเวลา5 วันฟังเสียงบางช่วงบางตอนครับ Earlier, based on preliminary conversations between the United States and Iran over the past 2 days, I've directed the Department of War to temporarily postpone planned strikes against major energy and electricity targets in Iran. They have very, very big, new, actually, and very expensive, billions of dollars it costs to build them. One missile, one of our powerful ones, and it comes down to the ground like it was made out of dust. But to determine whether a broader agreement can be reached, we've had very good discussions, very, very good discussions. And you have to understand, I know my whole life has been a negotiation, but with Iran, we've been negotiating for a long time. And this time, they mean business. And it's only because of the great job that our military did is the reason they mean business. They want to settle, and we're going to get it done, I hope. Gone. We eliminated their Air Force. We eliminated all of their air defense, everything. We eliminated everything there is to eliminate, and we eliminated them. We eliminated their leaders. We had the first set of leaders. They're gone. Then they met, 88 people met. And it's sad. I mean, it's sad they couldn't have made a deal. We could have made a deal with them a long time ago. Then the second set, 88 people met to pick a new leader. And they're now extinguished. And then they're meeting again. But now nobody wants to be the leader. It's one of the few political jobs that nobody wants anywhere in the world. Nobody wants. นี่นะฮะเขามั่นใจเหลือเกินนะครับว่าสามารถเจรจาโดยดีได้นะครับคุณผู้ชมครับก่อนที่จะไปวิเคราะห์ในประเด็นนี้เพิ่มเติมนะครับขอต้อนรับสสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับท่านอัธวิทย์สุวรรณภักดีครับสวัสดีครับขอบคุณนะฮะที่ให้เกียรติรายการนะครับแน่นอนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์พูดอย่างนี้นะฮะคุณอัธวิทย์นะฮะท่านพลเอกรังสีนะครับแต่ปรากฏว่าทางด้านของสำนักข่าวฟาร์สนะหรือว่า Fars News ของอิหร่านก็รายงานบอกว่าท่านอับบาสอารักชีซึ่งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านออกมาปฏิเสธนะฮะบอกว่าไม่เคยเจรจาอะไรกับสหรัฐและยืนยันนะฮะว่ายังควบคุมช่องแคบฮอร์มุสอย่างเต็มที่อยู่นะครับส่วนประเด็นที่สร้างความฮือฮาก็คือนักข่าวถามว่าใครเป็นผู้ควบคุมช่องแคบฮอร์มุสล่ะถามทรัมป์นะครับคุณผู้ชมทรัมป์จะตอบว่าอย่างไรคุณผู้ชมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวช่วงหน้ากลับมาวิเคราะห์กันต่อกับท่านพลเอกรังสีและคุณอัธวิทย์นะครับสักครู่เดียวถกไม่เถียงครับRoyal Bread สไลซ์หนาเนื้อนุ่มหอมที่สุดของ Farmhouse ยกระดับความอร่อยง่ายๆได้ทุกวัน Farmhouse Royal Bread Everyday Bread เปลี่ยนขจัดคราบประสิทธิภาพพลังแชมป์ผ้าขาวสะอาดรีดง่ายไร้กลิ่นอับกลิ่นหอมถนอมใยผ้าไม่เปลืองแรงขยี้เริ่มต้นที่10 บาท
หาซื้อได้ที่ CJ มอทุกสาขา ส้มสายน้ำผึ้งจากอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่คัดเกรดคุณภาพสดจากสวนถึงมือ เปลือกบางเนื้อแน่นหวานฉ่ำวิตามินซีสูง สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือส้ม ฉล สา อย งครบรอบ 5 ปี ถกไม่เถียงแฟนรายการตัวจริง ห้ามพลาดกับบ็อกเซตสุดพรีเมียม คุ้มสุดๆ เพียง 799 บาท คุณจะได้รับไอเทม 4 รายการ 1. เสื้อรุ่นประวัติศาสตร์ 2. ลายเซ็นจากผม ถิ่นโชคกมลกิจ 3. ยาดมสมุนไพรอุ้ยอันโอสถรุ่น Limited Edition และ 4. สติกเกอร์เซ็ตสุดกวน เอาไปแปะให้สะใจ สั่งซื้อด่วนวันนี้ส่งฟรีได้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิบ้านพระพรรีบหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR Code บนหน้าจอตอนนี้ได้เลย ช้าหมด กลับมาที่ถกไปเถียงกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับยังอยู่กับท่านอัธวิทย์แล้วก็ท่านพลเอกรังสีนะฮะพูดคุยกันต่อนะฮะท่านพลเอกรังสีผมขออนุญาตนะฮะ ได้ครับ ท่านพูด2ประเด็น2ฉากทัศน์นะครับคุณอัธวิทย์ฟังไปเดี๋ยวผมทวนนะครับฉากทัศน์แรกที่ท่านพลเอกรังสีมองก็คือว่าสหรัฐอเมริกาโจมตีอาจจะก่อน5 วันในกำหนดที่เขากำหนดไว้ด้วยโจมตีเพื่ออะไรฮะโจมตีเพื่อหาทางลงความหมายคือโจมตีรอบๆแหละให้มันดูเหมือนว่าเราโจมตีแล้วประกาศชัยชนะแล้วถอนเลยฉากทัศน์ที่1ฉากทัศน์ที่2ก็คือระเบิดโรงงานเลยคุณนิวเคลียร์อะไรไม่สนอ่ะตามที่ประกาศจัดเต็มอัดเต็มคราวนี้อิหร่านตอบโต้กลับแน่นอนนะปิดช่องแคบฮอร์มุสวางทุ่นระเบิดต่างๆคราวนี้จะกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยฉากทัศน์ที่2นี่คือ2ฉากทัศน์ที่มองประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศนะให้แถลงข่าวบอกว่าเขามีการพูดคุยกับอิหร่านและเป็นไปในทางที่ดีแล้วผู้นำสูงสุดของอิหร่านก็ไม่แน่ใจว่าท่านไหนเหมือนกันนะเขาไม่ยอมเปิดชื่อนะครับแต่ก็บอกว่านักข่าวก็ถามว่าสุดท้ายเนี่ยใครกันแน่เป็นคนควบคุมช่องแคบฮอร์มุสท่านตอบว่ายังไงก่อนที่จะวิเคราะห์ไปฟังท่านนิดเดียวฮะ We're looking for all of the things that we've been talking about. We want to see no nuclear bomb, no nuclear weapon, not even close to it, low key on the missiles. We want to see peace in the Middle East. We want the nuclear dust. We're going to want that. And I think we're going to get that. We've agreed to that. Yeah, we've agreed to that. You want the enriched uranium before you can end this. And we want no enrichment. Will Iran still be able to control the flow of oil? Be jointly controlled. By whom? Maybe me. Maybe me. You want the United States to be Me and the Ayatollah, whoever the Ayatollah is, whoever the next Ayatollah. Look, and there'll also be a form of a very serious form of a regime change. Now, in all fairness, everybody's been killed from the regime. They're really starting off. There's automatically a regime change. But we're dealing with some people that I find to be very reasonable, very solid. We're looking for all of มุมการเมืองคุณอัธวิทย์ผมถามแบบตรงๆเลยนะนี่คือการบลัฟของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกหรือเปล่าที่ออกมาบอกว่าเขาคุยกับทางอิหร่านแล้วก็บอกว่าจะควบคุมฮอร์มุสร่วมกันคุณอัธวิทย์มองไงประเด็นนี้ ผมว่าสถานการณ์เนี่ยแน่นอนเดี๋ยวมันช็อตแล้วแหละคือตอนนี้มันมีบางส่วนที่ระเบิดลงมันทำให้พลังงานมีการช็อตเกิดขึ้นในพวกเหมือนเราสูบกาแฟดูกาแฟมันมีช่วงหลอดอากาศแล้วเพราะฉะนั้นแต่ละประเทศต้องไปแก้ไขตรงนี้ แล้วผมคิดว่าขณะนี้ก็มีแรงกดดันสูงเพราะทุกประเทศเนี่ยเราเห็นว่าช่องแคบฮอร์มุสปิดไม่ได้เดี๋ยวกฎแห่งป่ามันทำงานมนุษย์เนี่ยถ้าเกิดทรัพยากรมันน้อยมันต้องลบกันเพื่อให้ได้เปิดช่องแคบฮอร์มุสเพราะฉะนั้นเขารู้แล้วจุงนี้เป็นชนวนสำคัญแล้วอย่างผมคิดว่าดูจากข่าวในหลากหลายประเทศเนี่ยเริ่มรู้แล้วว่าช่องแคบฮอร์มุสปิดเนี่ยตัวเองจะต้องมีสภาวะเรื่องเศรษฐกิจถดถอยแล้วคนในประเทศก็จะมีปัญหาการบริหารงานทางการเมืองประเทศก็จะยากยิ่งขึ้นผมคิดว่ากฎแห่งป่ามันจะเริ่มทำงานเพราะอะไรเพราะทรัมป์เองเนี่ยไม่นับถือกติกาโลกเลยจะบุกก็บุกนะครับแล้วก็ถ้าเป็นอย่างนั้นผมคิดว่าสงครามนี้ไม่น่ายืดเยื้อผมว่าจบเร็วส่งสัญญาณแบบนี้จบเร็วแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งทองคำเนี่ยแปลกประหลาดเหลือเกินทองคำเนี่ยมันราคามันลงมันล่วงมาเรื่อยๆผมคิดว่าสงครามจบเร็วจบน่าจะเร็วส่วนเรื่องการแก้ปัญหาพลังงานเนี่ยยังคงมีต่อเนื่องเพราะหลายจุดสำคัญมันถูกบอมถูกทำลายลงครับแต่สงครามจะจบเร็วเพราะการออกมาให้สัญญาณแบบนี้เห็นสัญญาณอย่างนี้ราคาทองคำส่งผลทำไมทองคำลงจังนะครับในขณะอย่าลืมว่าไอ้ตอนแรกที่ก่อนจะเปิดสงครามทองคำมันก็ขึ้นแบบไม่มีเหตุผลเหมือนกันนะแล้วพอเรือรบหลวงสหรัฐเข้าหน้าน้ำเนี่ยเรารู้แล้วมันต้องมีปฏิบัติการที่ในคาบสมุทรนั้นแน่นอนนะครับมันก็มีสัญญาณบอกแต่ตอนนี้ผมว่าทองคำเป็นตัวส่งสัญลักษณ์ที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะว่าสงครามอาจจะสั้นลงนั่นหมายความว่าคุณอัธวิทย์มองคล้ายๆกับฉากทัศน์ที่หนึ่งของท่านพลเอกรังสีหรือเปล่าที่อาจจะแบบปฏิบัติการสั้นๆนิดหน่อยปุ๊บแล้วประกาศชัยชนะแล้วถอนตัวเลยผมคิดคล้ายลักษณะแบบนั้นคือต้องถอนตัวเพราะว่าดูแล้ว
ต้องถอย อย่าลืมว่าการสนับสนุนกองกำลังเนี่ยไปในตรงนั้นเนี่ยมันใช้เวลานะการเดินเรือก็ดีต่างๆ มันใช้เวลาในการเดิน ถ้าไม่วางแผนล่วงหน้าเนี่ยไม่มีทางไปถึงในเวลานั้น ผมคิดว่าสหรัฐส่งสัญญาณว่ารู้แล้วว่าอิหร่านเขาก็สู้เต็มที่แต่เชื่อเถอะถ้าปล่อยสถานการณ์นี้เนิ่นนานออกไปเดี๋ยวกฎแห่งป่ามันทำงานกฎแห่งป่าทำงานเนี่ยหมายความว่ามันจะเจอสหบาทานานาชาติเกิดขึ้นในบริเวณนั้นคือถ้าแต่ละคนเข้าต้องไปดูกองเรือของตัวเอง ส่งกองทัพเข้าไปดูกองเรือของตัวเองเดี๋ยวมันจะมั่วบริเวณนั้น ผมคิดว่าถ้าไม่จัดระเบียบให้ดีเดี๋ยวสงครามนี้จะบานปลายแล้วผมเชื่อว่าจบเร็ว ถ้าอาการนี้นะใกล้ละ แล้วคิดว่าสหรัฐมีการคุยกับอิหร่านนอกรอบหรือเปล่าแบบทางลับหรือเปล่าอย่างที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กำลังจะบอกนะว่าเราได้คุยกับอิหร่านแล้วแต่อิหร่านมาปฏิเสธนะอิหร่านบอกเฮ้ยไม่เคยคุยเราไม่รู้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นผู้นำอิหร่านก็ต้องพูดอย่างเงี้ยบอกว่าไม่ได้คุยถึงคุยก็ต้องบอกว่าไม่ได้คุยอยู่ดีครับ การเมืองเป็นอย่างนี้ เพราะมันเข้าขั้นตอนการสู้รบอ่ะแล้วอิหร่านเนี่ยมันใกล้เคียงกันนำไปสู่สงครามศาสนาเต็มแก่เต็มทนแล้วการปลุกระดมเขาต้องยกขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาไปทำท่าทีอ่อนในการเจรจากับสหรัฐในทางบริบทแบบนี้ผมว่ายากนะไม่งั้นเขาไม่ลุกไปถึงขนาดว่าจะปิดช่องแคบฮอร์มุสซึ่งไม่ใช่ดินแดนของเขาก็ล้ำไปถึงขั้นนั้นแล้วเพราะฉะนั้นเขาไปสุดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็จะบอกว่ามาเจรจาฝั่งหนึ่งจะลบอีกฝั่งเจรจาเนี่ยเขาไม่เสนอท่าทีอย่างนี้อยู่แล้วแต่มันเป็นไปได้ไหมฮะที่โดนัลด์ทรัมป์ออกมาพูดนี้เพื่อที่จะให้ราคาน้ำมันมันดิ่งลงแน่นอนหรือเปล่าเพื่อที่จะซื้อเวลาป่ะเพื่อซื้อเวลาก่อนผมว่าทรัมป์เป็นห่วงราคาน้ำมันแน่นอนแล้วแรงกดดันจากทั่วโลกนั้นตอนนี้ก็เกิดขึ้นปัญหาทั่วโลกเกิดขึ้นเพราะอะไรเกิดขึ้นเพราะสหรัฐอเมริกาเนี่ยเล่นบทนักเลงไม่เคารพกติกาโลกก็ทำแบบนี้คือก็ต้องเข้าใจว่าปัญหาช่องแคบฮอร์มุสมันขู่จะปิดมานานแล้วนะตอนสมัยคุณพีรพันธ์เป็นรัฐมนตรีพลังงานผมอยู่นั้นก็ขู่แบบนี้เราก็ต้องรักษาระยะน้ำมันให้ดีแต่ตอนนี้ไม่ใช่มันปิดจริงแล้วมันจะเกิดสภาวะวิกฤตเรื่องของราคาน้ำมันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแล้วครับอันนั้นตัดภาพมาที่ท่านพลเอกรังสีเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยในประเด็นที่ว่ามันจะจบเร็วเข้าที่หนึ่งนะฮะอันนี้น่าวิเคราะห์ต่อนะฮะอยากรู้เหมือนกันว่าท่านพลเอกรังสีคิดยังไงเนี่ยก็คือแบบนี้ไอ้ฉากทัศน์ที่หนึ่งที่ผมบอกว่ามันจะจบเร็วเนี่ยแต่มันจะมีปัญหาแทรกซ้อนใช่ท่านบอกแทรกซ้อนอะไรฮะคือถ้าสหรัฐถอนตัวเนี่ยสหรัฐอาจจะมีเงื่อนไขกับอิหร่านว่าต้องปล่อยอิสราเอลด้วยคราวนี้เป็นไปได้ไหมว่าอิหร่านจะปล่อยอิสราเอลหรือเปล่าให้ผมเดาใจผู้นำอิหร่านผมว่าเขาไม่มีทางปล่อยอิสราเอลเพราะต้นกำเนิดจริงๆนะเขาว่ากันว่าคืออิสราเอลด้วยซ้ำนะที่เกิดการถูกต้องนะครับแล้ววันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าความถูกต้องความชอบธรรมแล้ววันนี้อิสราเอลนี่ไอรอนโดมก็หมดแล้วเพราะว่าอิหร่านยิงจรวดเข้าไปนี่เขาบอก100 ลูกเข้าจุด100 ลูกก็คือหมดศักยภาพในการป้องกันจริงๆเพราะว่าอิสราเอลเขาลบมาต่อเนื่องเหมือนกันนะกับปาเลสไตน์ถูกไหมฮะกับอิหร่านล็อตแรกนั่นหมายความว่าถ้าจะจบเร็วคือต้องรับเงื่อนไขตรงที่ว่าหยุดต้องหยุดอิสราเอลหมายถึงอิสราเอลต้องหยุดด้วยกับอิหร่านด้วยเพราะแล้วผมเชื่อว่าไซโอนิสต์ไม่มีทางยอมปล่อยอิสราเอลให้โดนกระทืบรอบนี้นี่ไงมันคือมันกลายเป็นไม่จบอ่ะสิในฉากทัศน์หนึ่งมันมีแทรกซ้อนไงมันก็เลยไม่จบแต่คราวนี้ถ้าฉากทัศน์ที่สองเนี่ยถ้าทำโจมตีจริงๆแบบที่ว่าอิหร่านสวนสงครามยกระดับทันทีและจะเข้าทางรัสเซียกับจีนถ้าผมเป็นปูตินกับสีจิ้นผิงวันนี้เนี่ยผมดึงเกมยาวโอ้ก็พังทั้งโลกนะไม่หมัดต่อหมัดคุณอย่าไปคิดว่าพังทั้งโลกเขาคิดว่าของเขาอยู่ได้อีกฝ่ายหนึ่งพังเพราะคุณอย่าลืมว่าวันนี้มันมีมหาอำนาจ2 ขั้วการที่จะให้มหาอำนาจ2 ขั้วนี้จบเนี่ยมันจะต้องมีฝ่ายหนึ่งที่แพ้ราบคาบแบบสมัยสงครามโลกครั้งที่2คือฝ่ายอักษะกับฝ่ายพันธมิตรคุณเห็นว่าเพราะรอบนี้นะเอาอันนี้ถ้าคุณจบแค่ตรงนี้สหรัฐถอนตัวผมเชื่อว่าสหรัฐก็จะไปเปิดที่ใหม่ที่เขาบอกแล้วคิวบาแต่ผมเชื่อว่าคิวบาเนี่ยอาจจะไม่ใช่ละเร่งด่วนคือพม่าไปที่เมียนมาเหรอฮะถูกคุณเห็นไหมว่าสานัตกอทูเลเกิดขึ้นมาได้ไงคุณทีมรู้จักสานัตกอทูเลไหมเคยได้ยินใช่ป่ะกะเหรี่ยงเคนยูที่เขาอยู่ตรงนั้นน่ะสหรัฐเนี่ยไปซัพพอร์ตกะเหรี่ยงเนี่ยเพื่อตั้งสหรัฐกอทูเลประกาศแยกตัวจากพม่าถามว่าทำไม1ถ้าคุณจะปิดล้อมจีนโดยยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกเนี่ยคุณต้องได้พม่าเพราะพม่าคือแร่เอิร์ธแหล่งใหญ่ของจีนพม่าคือแหล่งก๊าซเพราะท่อก๊าซของจีนเนี่ยจากยะไข่ผ่านมันดาเลเข้ามณฑลยูนานเลี้ยงตอนใต้ของจีนทั้งหมดเพราะนั้นวันนี้ทำไมเขาถึงต้องการท่าเรือทับละมุเพื่อตรงนี้
ทำไมเขาต้องการท่าเรือเมืองเลียมของกัมพูชา นี่ไงครับ มัน นี่ไงเพราะว่ามันเป็นยุทธศาสตร์ของโลกคุณเข้าใจไหมว่าวันนี้มหาอำนาจเขาชนกันเนี่ยเขาไม่สนใจนั้นแต่ว่าทำเนี่ยเขาเป็นคนที่เป็นนักการเมือง100%คือ ตรงไหนที่เขาคิดว่าเป็นอุปสรรคของเขามีการยืดหยุ่นเขาปรับแผนเขาจะไม่หัวชนฝา เพราะฉะนั้นคุณอย่าคิดว่ามันจะจบนะ แต่ว่าเรามองแค่ฉากทัศน์ที่หนึ่งว่ามันจะจบเพราะว่าทำไปต่อไม่ได้เหมือนกัน เพราะวันนี้ทำเจอจรวดเข้าไปทำก็คิดหนักว่าอยู่ต่อก็มีแต่พังกับพัง คุณรู้ไหมว่าทำไมกองเรือ3กองเรือ ทั้ง J.R. Ford ทั้ง ครับ อับราฮัมลินคอล์นทริโปลีทำไมต้องถอนไป1,000 กว่ากิโล โดนนะฮะ อิหร่านปล่อยโดรนใต้น้ำลงไป เขาโดนนะฮะ ถูกไม่โดนใต้น้ โดน ำ ใต้ แล้ว น้ำ ไหน ด้วย จะโดนบนอากาศ ไหนจะจรวดไฮเปอร์โซนิก โดนทุกทิศอ่ะ ถูกเพราะฉะนั้นเขาต้องถอนไง มันมีอะไรมากกว่านี้นะครับ ที่เราจะต้องรู้ไง เพราะว่าจากนี้ไปคุณได้ชั่วโมงต่อชั่วโมง เพราะมันมีผลกับไทย 100% วันนี้ แล้วเราจะเอายังไง เราควรเอายังไงดีฮะ ผมเป็นห่วงเรื่องสถานการณ์น้ำมันมากกว่านะครับ คือน้ำมันตอนเนี้ยผมคิดว่าเราขาดช่วงน้ำมันแน่นอน เพราะว่าฮอร์มุสมันปิดเนี่ยแน่นอนเราส่งน้ำมัน3หลักนะประเทศนะซาอุดิอาระเบียสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แล้วก็สหรัฐอเมริกา ครับ สองอันใหญ่เนี่ยมันต้องผ่านช่องแคบฮอร์มุสวันนี้มันปิดไปแล้วเนี่ย2 สัปดาห์กว่าๆแล้ว ครับ เพราะฉะนั้นมันช็อตแน่นอน เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมการเพื่อบริหารการช็อตของน้ำมันในห่วงเวลานั้น แต่ในขณะนี้มันยังไม่ช่วงมันไม่ใช่ช่วงเวลาน้ำมันช็อตเรายังบริหารหน้าปั๊มมีปัญหาเลย อันนี้ต้องมานั่งตบก่อนว่าเราจะเอาแบบไหน เจรจากับโรงกลั่น6 โรงของเราให้เรียบร้อยก่อน ว่าสถานการณ์นี้ไม่ใช่สถานการณ์แบบเขาเรียกอะไรอะมาคำนึงเรื่องเสรีภาพตลาดโลกอะไรไม่ใช่แล้ว ตอนนี้คือต้องเอากฎหมายเนี่ยมาขีดก่อนมันคือวิกฤตนะอันนี้ผมจะเห็นเนี่ยความกังวลใจผมนี่ตั้งแต่วันแรกๆที่รัฐบาลออกมาเนี่ยใช้กฎหมายเรื่องการค้าน้ำมันปี 43 ซึ่งกฎหมายการค้าน้ำมันปี 43 เนี่ยมันห้ามเรื่องของการจำหน่าย แต่มันไม่ใช่ห้ามเรื่องการส่งออก เหมือนเขาเลือกใช้เครื่องมือผิดในสภาวะที่มันต่างกัน ที่จริงตอนนี้มันเป็นวิกฤตแล้ว เขาต้องใช้กฎหมายแก้ไขและป้องกันสถานการณ์ภาวะการขาดแคลนน้ำมันปี 2516 ซึ่งอยู่ในยุคของอาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์เป็นนายกรัฐมนตรี ต้องหยิบมาใช้ แล้วเขาก็หยิบมาใช้หลังอย่างที่เราบอกจริงๆ แต่เอามาใช้ครึ่งเดียวคือเอามาใช้เรื่องการห้ามส่งออก แต่ดันไม่เอามาใช้เรื่องการตรึงราคาน้ำมัน ซึ่งจริงๆ เขาควรจะเอาอันนี้มาใช้เรื่องการตรึงราคาน้ำมันโดยไม่ชดเชย เพราะเนื่องจากว่าเป็นสต็อกเก่า เพราะฉะนั้นการบริหารพลังงานของประเทศนะตอนนี้คือโจทย์ number one โจทย์ของประเทศก่อน แน่นอน นี่ทั้งที่ยังไม่ได้ขาดนะฮะ ไอ้ลบอย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขาก่อน ไอ้ เอาเรื่องน้ำมันก่อนตอนนี้ น้ำมันยังไม่ได้ขาด ครับ ถูกต้องไหมครับ ไม่ เพราะ ขาด เขาบอกว่ามันไม่ขาดเพียงแต่ว่ามันหน้าปั๊มมันไม่มี เนี่ย ก็ต้องไปหาว่ามันอยู่ที่ไหนยังไง ถูกครับ ต้องไหม คุณทิน ถูก ใช่ไห ครั ม บ ฮะเพื่อที่จะให้หน้าปั๊มมันไม่ขาด แล้วเป็นความประหลาดใจของผมมาก ประหลาดใจว่า ประหลาดใจว่าตอนที่พวกผมอยู่ที่กระทรวงพลังงานตอนปี 68 เนี่ย แล้ว ต้นปีเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเรากลั่นน้ำมันได้วันละล้านบาร์เรล ประมาณ100 หนึ่ง กว่า หนึ่งบาร์เรลมันเท่ากับ 159 159 ลิตรอ่ะ เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าวันหนึ่งเรากลั่นน้ำมันได้ 159 ล้านลิตร นี่คือปกติที่เราทำได้อ ปก ยู่ ติ แล้ว ใช่ครับ แล้วเราเป็นประเทศในอาเซียนเนี่ยยักษ์ใหญ่ 2 ประเทศคือสิงคโปร์กับไทย ครับ นะสิงคโปร์กับเราเนี่ยพอๆวันละล้านบาร์เรลพอกัน ก็ 150 ล้านลิตรอ่ะคำถามว่าเฮ้ยแล้วขาดได้ไงอ่ะมีคำสั่งห้ามส่งออกน้ำมันอีกต่างหากส่งได้เฉพาะแต่พม่ากับลาวซึ่งนิดเดียวแล้วขาดได้ไงครับ พอในตัวเลขบอกไม่ขาด แต่พออยู่หน้าปั๊มขาด แสดงว่ามีปัญหาถูกไหมแล้วคนจะถามว่าไอ้โม่งคือใครไอ้โม่งคือใคร ผมก็พูดเนี่ยแหละ อันไหนไอ้โม่งคือใครไอ้โม่งคือใครเดี๋ยว ไอ้โม่ง คุณอัศวิน คือ จะพูดแป๊บนึงครับผมขออนุญาตพักสักครู่ผมต้องพักอีกทีนึงนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังนะฮะไอ้โม่งคือใครไอ้โม่งคือใครชี้ให้มันชัดไปเลย และหลังจากนี้ท่านพลเอกรังสีมองยังไงท่านอัธวิทย์มองยังไงว่าตกลงเราจะต้องทำไงเพื่อให้เราผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ทั้งที่เรามีน้ำมันอยู่นะครับและเดี๋ยวมันจะเป็นจังหวะของมันนะฮะมันจะมีช่วงขาดตอนด้วยคุณอัธวิทย์พูดนะฮะหลังจากนี้มันจะมีช่วงขาดตอนไอ้ช่วงขาดตอนที่ท่านพลเอกรังสีบอกนี่แหละครับเราจะบริหารยังไงพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามครับกรอบอร่อยกับโรตีกรอบจิ๋วหอม หวานทานเพลิน แค่ฉีกซองก็พร้อมอร่อยแล้ว หวานกำลังพอดีคำเดียวไม่เคยพอ พิเศษสุดปกติถุงละ 49 บาท วันนี้ 3 ถุงเพียง 100 บาท
ต้นตำรับจังหวัดสตูล อร่อยเพลิน แถมได้ช่วยชุมชน มีจำนวนจำกัด สั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือชีก น้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ น้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียว Yummy ในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไป น้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่ง พี่คิดดี เราร้องเพลงไม่ได้ แต่เรายังเต้นได้นี่นา และลำดับต่อไป ขอเชิญพบกับน้องฝันดีครับ น้องฝันดีจะทำอะไรน่ะ เธอไม่ได้มาร้องเพลงหรอกหรอ ว้าว ถึงจะร้องเพลงไม่ได้ แต่น้องฝันดีก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยม พร้อมกับเพื่อนๆของเธอ ด้วยความคิดสร้างสรรค์อันน่าทึ่งทำให้น้องฝันดีได้รับรางวัลไปครอง และที่สำคัญที่สุด เธอยังได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าอีกด้วย เมื่อแผนหนึ่งไม่สำเร็จ เราก็สร้างแผนใหม่ได้เสมอค่ะ อย่ายอมแพ้นะครับ จำไว้นะคะเด็กๆ ทุกปัญหามีทางออกเสมอ ขอแค่เราไม่ยอมแพ้ ดูนิทานย้อนหลัง อ่านอีบุ๊กสนุกๆ ทำตารางเรียนออนไลน์ฟรี ค้นพบโลกแห่งจินตนาการไร้สิ้นสุดได้ที่ terodigital.com/kidsfun แล้วเจอกันนะ น้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ น้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียว Yummy ในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไป น้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่ง พี่คิดดี เราร้องเพลงไม่ได้ แต่เรายังเต้นได้นี่นา สนับสนุนโดย ยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตไอเฮิร์บชูการ์ฟรี ชุ่มคอ มีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด กลับมากันต่อนะครับถกไม่เถียงครับ ยังอยู่กับท่านอัธวิทย์นะฮะ และท่านพลเอกรังสี คุณผู้ชมครับ เอาอย่างนี้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นที่ตะวันออกกลางกับประเทศไทยนะครับ มันเป็น 2 เรื่องที่มันเป็นเรื่องเดียวกันนะฮะ มันกระทบกันไปมาคุณผู้ชมครับ แต่ผมอยากจะเอาประเด็นของประเทศไทยก่อนนะตอนนี้ เอาให้มันเคลียร์ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปต่างประเทศอีกครั้งหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมครับ ประเทศไทยฮะ คุณอัธวิทย์บอกไอ้โม่งตกลงมันมีไหมไอ้โม่งเพราะก่อนหน้านี้เราก็ผลิตอยู่ที่ประมาณ1 ล้านแบเรลน้ำมันต่อวันต่อวัน ซึ่งประมาณสักตีไปกลมๆ150 ล้านลิตรโดยประมาณนะซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราทำได้อยู่แล้ว แต่ตอนนี้คำถามคือว่าแล้วทำไมวันนี้มันถึงขาดแล้วมันหายไปไหน ก็เลยถามหาไอ้โม่ง ใช่ ถูกต้องไหมฮะแล้วตกลงไอ้โม่งคือใครฮะ คือเราชอบถามหายโม่งก็ถามว่าใครเป็นคนกักตุน ผมจะบอกว่ามันเป็นเรื่องของระบบ และระบบคนที่กักตุนก็คือโรงกลั่นและคลังน้ำมันที่อยู่ภายใต้โรงกลั่นนั่นแหละประเทศไทยมีโรงกลั่น6 โรงก็ไปว่าแล้วกันว่าใครอยู่ในเครือข่ายนี้บ้างนะครับแต่ว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้น เพราะว่าตอนนี้โรงกลั่นเขาไม่ยอมคายของออก แล้วรู้ได้ไงว่าโรงกลั่นเขามีน้ำมัน ก็ผมบอกแล้วว่าในห่วงเวลาเดียวกันในปี2568ที่ผมอยู่ที่กระทรวงพลังงานเนี่ยเวลาเราดูน้ำมันเนี่ยน้ำมันมันคือล้านบาร์เรลคูณเข้าไปกับ159ลิตรเนี่ยมันก็ตก159 ล้านลิตรซึ่งมันเพียงพอสิงคโปร์ก็ได้เท่านี้ไทยก็ได้เท่านี้เรายักษ์ใหญ่ในอาเซียนครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีคำสั่งห้ามส่งออกน้ำมันเข้าไปอีกมันก็ชัดที่น้ำมันมันต้องมี มันต้องเหลือดิ ต้องเหลือดิครับคราวนี้เวลาเปเปอร์เสนอท่านนายกรัฐมนตรีไปมันก็เหลือนี่อ้าวแล้วทำไมไม่แปลกใจว่าโรงกลั่นไปไหนเพราะว่าโรงกลั่นโทษทีไม่แปลกใจว่าทำไมแล้วหน้าปั๊มหายไปไหนแล้วทุกคนก็ไปหายโม่งเช่นไปจับผิดที่อ่างทองไปนู่นมานี่เวลาจับนี่จับเท่าไหร่จับได้ที20,000 ลิตร 15,000 ลิตรอ้าวมันคือเท่าไหร่รู้ป่ะมันคือรถ1 คันรถที่เราเห็นรถน้ำมันที่เข้าไปในคันหนึ่งมันใส่ได้ประมาณ 20,000 ลิตรคือเราพูดเหมือนมีการกักตุนเยอะแยะมันคือกักตุนแค่รถ1 คันก็ 20,000 ลิตร100,000 ลิตรก็5 คันเยอะไหมไม่ได้เยอะไม่เยอะครับผมถึงบอกว่าแล้วมันจะมีใครแหละที่มีภาชนะใหญ่ขนาดเก็บได้ก็คือโรงกลั่นแล้วก็คลังน้ำมันนั่นแหละ
นะครับที่อยู่ ไม่ใช่ ภาย ป ใต้ ระชาชน โรงกลั่ เหรอไม่ใช่ประชาชน ไปเก็บ เหรอ ยังง ไม่ใช่ประชาชนอย่างท่านพลเอกรังสีผมหรือว่าท่านอัธวิทย์เหรอว่าเรากักเราใช้เยอะ ประชาชน เราตื่นตระหนก เนี่ยนะ เราตื่นตูมไงแต่ก่อนเราเติมน้ำมันเรารอให้น้ำมันเหลือแค่ขีดเดียว ค่อยไปเติมเต็มถัง แต่พอตอนเนี้ยเราใช้ไปได้แค่ขีดเดียวเรารีบไปเติม นี่ไปเติมเลย ออ ไม่ใช่หรอกครับ มันไม่ใช่ประชาชนเหรอ มันเป็นสภาวะที่อยู่ในคลังนั่นแหละ โอเค คราวนี้ผมจะเล่าให้ฟัง จบ ว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้น ในวันแรกๆน้ำสงครามเนี่ยมันเกิด อ่ะ 28 กุมภา มันเป็น เริ่มต้น วันแล้วเช้ามาวันจันทร์วันอังคารเนี่ย ฮะ พอเกิดมาตูมปุ๊บมันเกิดกลไก 2 ราคาน้ำมัน ปกติน้ำมันมันจะมีราคาค้าปลีกกับค้าส่ง ฮะ อ่ะถ้าค้าปลีกก็หน้าปั๊มน่ะประมาณ 30 บาทดีเซล ถ้าเกิดได้ขายส่งเนี่ยมันต้องผ่านคนกลางที่เรียกว่าจ็อบเบอร์คือพ่อค้าที่เขาลดน้ำมันไปเอาที่คลังไปเอาที่โรงกลั่น ปกติแล้วราคามันห่างกันอยู่2 บาทกว่าถึง 3 บาท แล้วจ็อบเบอร์เขาจะไปส่งทางไกล บวกค่ารถเข้าไปประมาณ 4,500 หรือ 5,500 6,000 แล้วแต่ เขาไปส่งใคร ไปส่งพวกปั๊มหลอดเล็กๆ ไอ้พวกปั๊มเล็กๆ ที่ไม่ได้เป็นแฟรนไชส์ไปส่งพวกทำถนนเหมืองที่เขาต้องใช้เครื่องดีเซลในการขุดเจาะ เพราะฉะนั้นเขาก็ทำแบบนี้ รู้ไหมวันที่รัฐบาลเกิดสงคราม แล้วน้ำมันมันเป็น 2 ราคา หน้าปั๊มไม่ถึง 30 ที่ค้าส่ง 50 บาท ปตทขายอยู่ 50 บาท บางจากขายอยู่ 38 บาท ห้ามเกิน 100,000 ลิตรต่อ 1 เจ้า แล้วแต่ละโรงกลั่นก็ขายคนละราคา แต่สูงกว่าใน หน้าปั๊ม อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ทุกภาคอุตสาหกรรมเขาซื้อหมดทุกราคา เพราะอะไร เพราะเขาหยุดเครื่องจักรไม่ได้ เขาทำถนนอยู่เขาส่งงานไม่ทันเขาพังพอดี ก็เลย ซื้อหมด มา 2 ราคา พอ 2 ราคาเกิดอะไรขึ้นก่อน 1. ปั๊มหลอดหายไปจากระบบ เพราะมันแพง 2. ไอ้โรงกลั่นเองเนี่ยตัดโควต้า ปั๊มน้ำมันที่เป็นแฟรนไชส์ถ้าปั๊มของตัวเองอย่างปตทแล้วเป็น OR เงี้ยไม่ตัด แต่ถ้าเป็นปั๊มน้ำมันคุณทินไปเปิดปั๊มน้ำมันปตทเขาตัด คุณทินเคยได้อยู่10,000เขาตัดคุณทินเหลือ 5,000 ครับ เพราะฉะนั้นขาดไปอีกไหม ครับอ่า ขาดไปอีกฮะรวมไปถึงคนที่เป็นปั๊มน้ำมันรายย่อย เขาบอกว่ารถเขาวิ่งมาที่เขาเนี่ยถ้าเขาใส่ประชาชน 30 บาท เกือบ30 บาท แต่ถ้าเขาวิ่งจากคลังแล้ววิ่งตรงไปที่หน้าปลีกเลยเขาได้ 50 บาทอะแล้วรับเงินสดนะ แต่ถ้าเกิดคุณมารอชดเชยจากกองทุนน้ำมันอะคุณต้องชดเชยผ่านโรงกลั่นมาที่ปั๊มนะก็ตีหัวเข้าบ้านก่อนเลยดีครับ เพราะฉะนั้นในช่วงสัปดาห์แรกเนี่ยมันถึงช็อตออกไปเพราะว่าราคามันมี 2 ราคาอ้าวแล้วแก้ยังไงอ่ะก็ต้องแก้โดยสั่งให้มีราคาเดียวไง กระทรวงพาณิชย์เนี่ยน้ำมันเป็นสินค้าควบคุมอ่ะก็ต้องสั่งให้เป็นสินค้าควบคุม ครับ ฟิกราคา ในขณะที่กองทุนก็กระทรวงพลังงานเองเนี่ยก็มีกฎหมายด้วยชื่อพระราชกำหนดแก้ไขและป้องกันสภาวะการขาดแคลนปี 16พรกปี 16คุณก็ให้นายกสั่งสิให้เป็นราคาเดียวมันก็จะจบนะ ตอนนี้สั่งแค่ห้างส่ง แล้วพอมาสัปดาห์ที่ 2 มันก็บานต่อไปอีก บานไปยังไง1โรงกลั่นไอ้ปั๊มน้ำมันแต่ละปั๊มก็โดนบีบสต๊อกบีบโควต้าลงเพราะเป็น 2 ราคาลงไอ้น้ำมันปั๊มน้ำมันก็เลยบอกเฮ้ยถ้างั้นอย่าทะเลาะกันดีกว่าให้เติม500พอประชาชนก็ยิ่งตกใจหนักเข้าไปอีกไว้เติม500คราวนี้ไปที่ไหนก็ได้เติม500ทุกที่ทุกปั๊มอ่ะ ปัญหาคือมันไม่มีให้เติมด้วยนะ มันไม่มีให้เติมด้วย แต่เขาก็ลดลงมาให้เหลือ500อีก เราจะเริ่มเห็นว่ากลไกราคาเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะไม่ไปชี้ให้ชัดว่าต้องฟิกราคาคราวนี้ทำไม เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ถามว่าทำไมฟิก ตั้งใจให้เป็นอย่างนี้ใช่ไหม มันแน่นอนระบบมันเป็นอย่างนี้คราวนี้ผมถึงบอกว่า6โรงกลั่นเนี่ยต้องคุยให้เคลียร์ก่อนนะ ครับ น้ำมันไม่ใช่ทองคำนะทองคำเนี่ยคุณซื้อเมื่อวาน 50,000 วันนี้ขึ้นไป 80,000 คุณขายได้ 80,000 คุณจะบังคับให้คุณขาย 50,000 ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ เพราะว่าไม่มีอะไรไปรองรับ แต่น้ำมันเนี่ยผมบังคับได้ให้คุณขาย 50,000 ในราคาทุนคุณเพราะอะไร เพราะเรามีกองทุนน้ำมันที่มาจากเงินประชาชนมารับขาดทุนให้คุณ โอเค ธุรกิจอะไรอะที่มันรับขาดทุนให้คุณได้ด้วย แล้วผมบอกให้คุณขายราคานี้ แล้วแต่มันเป็นพื้นฐานของสินค้าทุกอย่าง มันเลยกลายเป็นธุรกิจผูกขาดโดยธรรมชาติ และถ้าวันนี้กระทรวงพลังงานยังทำงานแบบนี้ แล้วไม่นำเสนอนายกรัฐมนตรีให้มันถูกล่องถูกมวยนะเพราะอะไรท่านปลัดท่านอธิบดีนั่งบอร์ดน้ำมันกี่ที่นั่งบอร์ดโรงไฟฟ้ากี่ที่ ผมถึงบอกว่าเสนอให้ดีนะครับ ให้มีราคาเดียวก่อน ไม่งั้นโครงสร้างจะปั่นป่วนแบบนี้ทั้งที่มีน้ำมันอยู่ในระบบ ท่านพลเอกรังสีมองในประเด็นนี้ยังไงครับคือเหมือนท่านนายกรัฐมนตรีไม่ได้รับข้อมูลครบถ้วนเหรอหรือว่ามีคนพยายามจะทำให้มันเป็นอย่างนี้ ก็ที่คุณอภิวิทย์พูดอ่ะก็คือคุณต้องกำหนดราคาเดียวให้ได้ ไม่ใช่คุณไปแยกนะเพราะว่าไอการน้ำมันเนี่ยมันเป็นสินค้าควบคุมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องให้มันอยู่ในราคาเดียวทั้งค้าปลีกค้าส่งอะนั้นคนมันก็วิ่งหนีไปหาไอตัวที่ขายได้ราคาหมดก็คือพวกเอกชนที่รับซื้อในทุกราคาไม่อั้นมันก็ไปตรงที่ปั๊มเพราะวันนี้เนี่ยเราต้องไปเช็คอีกอย่างว่าไอการกลั่นน้ำมันเนี่ยมันวันละ1 ล้านบาร์เรลเหมือนเดิมหรือเปล่า2ไอ้น้ำมันพวกนี้ไปไหน
เพราะว่าตอนนี้มันถึงปั๊มเขาบอกเขาเคยรับวันละ 20,000 ลิตร เหลือแค่ 3,000 เพราะแสดงว่ามันต้องหาอยู่ในคลังใดคลังหนึ่งถูกไหมครับ นั่นแหละก็คือเอาง่ายๆนายกต้องลงไปกำกับดูแลเองเลย ตรงนี้จะเป็นตัวชี้วัดรัฐบาลชุดนี้ไหม ก็เริ่มด้วยตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งรัฐบาลเลย อ๋อโอค ยังเป็นรักษาการอยู่ โอเค ใช่ไหมครับ แต่รัฐบาลที่กำลังจะเกิดขึ้นนะฮะท่านพลเอกรังสีคิดว่าวิกฤตครั้งนี้จะทำให้รัฐบาลอายุยืนยาว ก็คือ หรื ว่าถ้าเกิดคุณแก้เรื่องนี้ไหมเอาแค่นี้ดีกว่า สงกรานต์เนี้ยถ้าคนไม่มีน้ำมันกลับบ้านนี่เรื่องใหญ่แล้วถูกไหมเพราะสงกรานต์เนี้ยคนจะแห่กลับต่างจังหวัด แล้วก็เนี้ยปั๊มมีปัญหาที่สุดคือปั๊มต่างจังหวัดนะที่เขาหาเติมไม่ได้ อันเนี้ยนายกต้องรีบออกมาแก้ไข เหลือเวลาไม่กี่วันนะฮะ ยังทัน ไม่กี่ นะ วัน ถ้าเกิดเอาจริงๆอ่ะถ้าเกิดคุณลงแซงจริงเขาไม่กล้าหรอกเพราะมันเช็คได้ของวันนี้ มันตรวจสอบได้หมดว่าน้ำมันมันอยู่ที่ไหน ถ้าผลิต1 ล้านบาร์เรลจริงต่อวัน ก็แสดงว่าน้ำมันมันเท่าเดิม โอเค อย่างนี้คุณผู้ชมครับ ผมให้คุณผู้ชมไปที่ออนไลน์ของเรานะสแกน QR Code ตอนนี้ครับ ไปที่ YouTube เทโรดิจิทัลนะฮะ Facebook ถกไม่เถียงครับ เดี๋ยวไปพูดคุยกันต่อในออนไลน์นะครับ เดี๋ยวยังมีประเด็นเรื่องของสหรัฐอเมริกากับอิหร่านด้วยนะครับ ที่เขาบอกว่ามีการพูดคุยกันระหว่างผู้นำสูงสุดของอิหร่านกับสหรัฐ ซึ่งฝั่งสหรัฐเนี่ยเป็นลูกเขยของโดนัลด์ทรัมป์นะฮะเจเรดคูชเนอร์ไปเป็นคนไปคุยนะครับและไปคุยกับใครแล้วฮะคุณผู้ชมครับทางฝั่งของอิหร่านที่มีอำนาจมากพอ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันต่อในออนไลน์นะครับทีวีขอบคุณทุกท่านมาก่อนนะครับขอบคุณครับเจอกันในออนไลน์นะครับถกไม่เถียงครับสวัสดีครับไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาวยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอจากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาอยากมีบ้านนึกถึงแอปบ้านบายแจมมีซับให้เลือกมากกว่า 5,000 รายการดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้งระบบ iOS และ Android เราจัดร้านนิดนึงนะฮะแป๊บเดียวนะครับส่งคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยนะฮะคิดเห็นอย่างไรเราจะไปใช่เนี่ยที่เขามันหนูเขียนว่าผู้นำสูงสุดตรงนี้ไงหน้าแรกข้างล่างควบคุมร่วมกันระหว่างตัวเขากับผู้นำสูงสุดของอิหร่าน มอสโตบา มอสโตบาใช่ถ้าเจรจาก็บอกก็ใช่หรือไม่เดี๋ยวพี่ก็บอกอีกทีนึงอะเขาบอกเป็นผู้นำคนที่มีอำนาจมากพอมาครับได้โอ้โหกี่ตัวเนี่ย ตอนนี้เลยใช่ไหม เยอะมาก 3 4 5 ตอนนี้เลยใช่ไหม 7 ผมเปิดร้านขายของชำนะคนหนึ่ง โอ้โหกี่ตัวเนี่ย เอาไงเอาไปเลยพร้อมไหมเอาเข้าเลยโอเคพร้อมเลยไหมพร้อมไหมเอาเข้าตรงนี้นะเข้าเลยแล้วเดี๋ยวเตรียมคลิปเลยไม่ตอนนี้คือจะเข้าแล้วยังพร้อมแล้วเนี่ยหรือไม่เข้าหรือเขาพร้อมตั้งนานแล้วไงก็เลยโอเคพร้อม5 4 3 2กลับเข้ามาครับถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับยังอยู่กับท่านพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์นะครับหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจนะครับรวมถึงท่านสสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับคุณอัธวิทย์สุวรรณภักดีคุณผู้ชมครับมาวิเคราะห์กันต่อเรื่องของสถานการณ์ตะวันออกกลางนะครับที่มันมีผลกระทบกับประเทศไทยเรื่องของราคาน้ำมันและเรื่องของจำนวนน้ำมันที่จะมีหรือไม่มีในช่วงที่จะเข้าสู่สงกรานต์ซึ่งอีกประมาณสัก2 สัปดาห์กว่า2 สัปดาห์ประมาณนี้นะฮะรัฐบาลจะต้องเร่งในการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนว่าจะมีน้ำมันมากพอในการกลับในช่วงสงกรานต์ซึ่ง
มันเป็นปีละครั้งนะฮะที่บางทีไม่ได้เจอญาติไม่ได้เจออะไร แล้วต้องมารวมตัวกันจากหลากหลายพื้นที่พ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องมาเจอกัน ถ้าการเดินทางสะดุด ผมว่าจะทำให้รัฐบาลสะดุดเช่นเดียวกันแล้วสะดุดหนักด้วยนะฮะ ครับ เหตุการณ์ครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมที่เดินทางมีแพลนเดินทางจะกลับไปกังวลเรื่องน้ำมันมากน้อยแค่ไหนนะฮะอย่างที่บ้านนะครับคนงานบ้านบอกว่าจะต้องไปซื้อถังน้ำมันมาเติม ใส่ไว้ท้ายกระ ใส่ไว้ บะ ท้ายกระบะ ขาไปมีในถังรถนะขากลับเขากังวลเหลือเกินว่าจะมีน้ำมันกลับมาหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นเรื่องโจทย์ใหญ่ของรัฐบาลนะครับคุณผู้ชมเอาอย่างนี้ เราพอจะทราบแล้วแหละนะฮะคงไม่ต้องไปอธิบายกันมากว่าไอ้น้ำมันมันใครเป็นคนกัก ครับ เพราะมีคนชี้แล้ว ครับ ไอ้โม่งคือใครยังไง ครับ ครับซึ่งมันเป็นคณิตศาสตร์มันพอคำนวณได้ว่าตกลง มัน มัน ไปไหน ไปไหนน้ำมัน แต่คำถามก็คือว่าไอ้สถานการณ์ที่เราเป็นอยู่แบบเนี้ยมันมีคนทำให้มันเกิดแบบนี้ หรือมันเป็นโครงสร้างที่ท่านอธิวิทย์พูดโครงสร้างใช่แหละส่วนหนึ่ง แต่ถ้ามีการใช้กฎหมายอย่างจริงๆจังๆการเข้ามาควบคุมจริงๆจังๆการเข้ามารับมืออย่างจริงๆจังๆเราไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ใช่หรือไม่ ใช่ เหลือเวลาอีกไม่นานเข้าสู่สงกรานต์อันนี้ท่านคุณอธิวิทย์บอกว่าต้องใช้ยาแรงรัฐบาลต้องกล้า ครับ ท่านพลเอกรังสีเห็นด้วยรัฐบาลต้องกล้ากำหนดราคาอะไรก็แล้วแต่ ไม่คือถ้าผมเป็นนายกอนุทินนะผม ต้องทำไงอะถ้าเป็นนายกรัฐมนตรี ผมลงมาซัดแล้ว ผมสั่งการแล้วผมกำกับดูแลเลย ซัด เพราะว่า ยังไง เรารู้แล้วในน้ำมันมันหายไปอยู่ตรงไหนอะถ้ามันมีการผลิต1 ล้านบาร์เรลจริง159 ล้านลิตรจริง ฮะ การส่งก็ต้องส่งไปตามบริษัททั้งหมดถูกไหมฮะไอ้คนที่จะเก็บน้ำมันได้ขนาดนี้ต้องมีคลังใหญ่อะไอ้ชาวบ้านมันเก็บไม่ได้หรอกแล้วการใช้เนี่ยมันใช้กันเหมือนเดิม มันไม่ได้ใช้อะไรมากขึ้น เพราะตอนนี้คนก็เริ่มตกแต่น้ำมันมันขาดที่ปลายทางประเด็นมันคือมันขาดที่ปั๊ม งั้นนายกต้องทำไง ลงมาสั่งการคือไง สั่งการใครกักน้ำมันตปล่อยออกมาอย่างนี้เหรอฮะหรือยังไงครับ ก็วิธีทางกฎหมายก็มีอยู่แล้วนะครับ นายกมีอำนาจเต็มอยู่แล้ว แล้วแบบนี้มันรู้อยู่แล้วว่าน้ำมันอยู่ที่ไหนไป จะกล้า ตรวจปุ๊บ ทำ ก็เจอ จะกล้าทำไหม ก็อันนี้ก็เป็นการวัดกับคุณอนุทินแล้วเพราะคุณอนุทินต้องเป็นนายกอีก 4 ปีนะถ้าเกิดคุณไม่ผ่านสงกรานต์นี้คุณเสร็จทันทีเอาคุณคิดว่าถ้าเกิดภาวะน้ำมันยังขาดแบบนี้ในช่วงสงกรานต์เนี่ยคุณคิดว่าอะไรเกิดขึ้นนะไม่จืดนะคือความศรัทธาความเชื่อมั่นในรัฐบาลที่มีนายกอนุทินเป็นแกนนำเป็นนายกนี่จบเลย เพราะอันนี้เรื่องนี้มันไม่ยากอ่ะ เพราะน้ำมันมันมี แต่ว่าไม่ปล่อย ไม่ปล่อยมาถึงปั๊ม แค่นั้นเองมันง่ายๆอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าสงกรานต์ตรงนี้มีปัญหาอายุของรัฐบาลจะสั้น มองว่าอย่างนั้น ผมว่าดีไม่ดีก็พังตอนสงกรานต์เนี่ย ถ้าคนกลับบ้านไม่ได้คุณคิดว่าอะไรเกิดขึ้นนะ คุณอัธวิทย์มองไงครับ คือต้องทำให้เขาเข้าสู่ภาวะปกติอ่ะคือผมตัวเลขมันใช่นะถ้าดูจากปี 68 ก็กันเหมือนปกติฉะนั้นแปลว่าเดือนกุมภาพันธ์สงครามยังไม่เกิด มันก็ควรจะตัวเลขก็ต้องอยู่ไล่ๆเดิม ประมาณล้านบาร์เรลประมาณ150 ล้านลิตรนะครับถ้ามันมีอยู่มันไปไหนแล้วครับลงที่ปั๊มผมพูดจนไม่รู้จะพูดยังไงแล้วว่ากฎหมายเนี่ยมันมีอยู่ในมือ เขาจะกล้าทำ ให้ใช้ เขาจะทำ แล้วความตระหนกตกใจของพี่น้องประชาชนขนาดนี้คือมาตรการ 500 บาทเนี่ยเป็นมาตรการของแต่ละปั๊มเองเพราะปั๊มเขาโดนตัดโควต้าลงเขาก็เลยต้องแบบไม่อยากให้เป็นทะเลาะข้างหน้าก็เลย 500 จริงๆเนี่ยวิธีการจำหน่ายเนี่ยรัฐบาลยังมีอำนาจในการกำหนดวิธีการจำหน่ายได้เลย ก็ให้ประชาชนเขาเติมเต็มถังไปเถอะถ้าคุณจะล็อกสเปคไม่เกิน 500เนี่ยมันต้องตอนที่วิกฤตมันมาจริงตอนนี้วิกฤตมันยังมาไม่จริงวิกฤตมาจริงคือตอนไหนครับตอนที่น้ำมันที่ผมบอกใช่ไหมฮอร์มุสปิด2 สัปดาห์กว่าแล้วลงเรือมาอีกเดือนกว่าๆเดี๋ยวมันจะเอาเวลานั้นแหละตอนที่คุณยังหาน้ำมันรัสเซียมาลงไม่ได้ถ้าเวลานั้นมันมาเนี่ยนะคุณจะต้องบอก work from home เติมน้ำมันได้จำกัดปิดเวลาปั๊มแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ ผมก็เลยงงว่าพอคุณทำแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นดูให้ดีนะวันนี้คุณรู้ไหมวันนี้เกิดอะไรขึ้นจ็อบเบอร์หาซื้อน้ำมันค้าปลีกไม่ได้โทษทีจ็อบเบอร์หาซื้อน้ำมันค้าส่งไม่ได้เพราะว่านายกบอกแล้วไงทุกปั๊มต้องมีน้ำมันนะเขาก็ต้องเอาน้ำมันที่จะต้องขายไอ้สั่งจ็อบเบอร์ค้าปลีกเนี่ย ไปลง โยนกลับไปที่ปั๊มแต่ไม่เพิ่มปริมาณขึ้นนะแต่ว่าโยนน้ำมันเซตนั้น แค่โยกจากเซตนี้ไปอยู่เซตนี้ โยกแบบผมบอกแล้วมันมี2ราคาอยู่ทุกวันนี้ทำไมไม่ทำให้เป็นราคาเดียว แต่ตอนนี้โยกจากส่งไปปลีกแล้วทำไมโยกไปปลีกเพราะรัฐบาลประกาศโดยใช้กองทุนน้ำมันเงินจากประชาชนเนี่ยขึ้นไปอัตราสูงริ่วเลยพอสูงริ่วปุ๊บเขาก็ไปขายทางนี้สิครับแต่เขายังยึกไว้อยู่นะยังปล่อยไม่หมดเพราะอะไรโยกออกจากส่งไปขายปลีกเพราะมันสูงเขากะว่าเดี๋ยวถ้ารัฐบาลสั่งเอาอัดเงินกองทุนเพิ่มอีกในสัปดาห์หน้าสต็อกนี้มีอีกเขาไต่ขึ้นไปเรื่อยเขาไต่ขึ้นไปเรื่อย
ได้ ก็เขาก็เล่นแบบเนี้ยผมถึงบอกว่าเฮ้ยคุยกับโรงกลั่นก่อนไหมอ่ะ แต่ดูภาพนี้คุณอัธวิทย์เราไปฟังเสียงนิดนึงได้ไหม ต้อง เลิกไปแล้วไอ้มาตรการนี้ นี่อุบลนะ แล้วจะให้สถานการณ์กลับมาปกติท่านพลเอกรังสีดูสิฮะนี่คือสถานการณ์จริงที่มันเกิดขึ้นนะคือเราพยายามจะสื่อสารไปทางด้านของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะเนี่ยเปิดเสียงนะฮะเปิดเสียงนะฮะนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นอุบลราชธานีฮะคุณอัธวิทย์ท่านพลเอกรังสีเนี่ยเราจะให้สถานการณ์กลับมาปกติได้ก่อนสงกรานต์จริงเหรออันนี้ผมมีความกังวลนะแล้วคุณอัธวิทย์อธิบายเมื่อสักครู่ที่ท่านพลเอกรังสีก็เห็นภาพนะอ้าวก็สั่งว่าเฮ้ยปั๊มปลีกต้องมีน้ำมันใช่ไหมก็เอาจากส่งมาใส่ปลีกอ้าวมันก็ยังขาดอยู่ดีนี่ วันนี้ผมเช็คราคาจ็อบเบอร์ทุกวันค้าส่งเขาบอกค้าส่งวันนี้ไม่มีค้าส่งซื้อก็ไม่มีขายคุณรู้ไหมพอคุณซื้อจ็อบเบอร์ซื้อส่งไม่มีขายเดี๋ยวมีปัญหาเรื่องภาคเกษตร นี่ไง เพราะว่ามันต้องใช้เครื่องในการเก็บเกี่ยวอีกอะไรต่อมีอะไรอีกอันนี้เขาก็เลยไปแห่ไปที่ปั๊มหมดไปฮะ นะ ดูก่อนดูครับพี่น้องเดือนนั้นผมก็พี่น้องมาครับที่สุดของที่สุดครับน่าจะร้อยบาทเนาะครับดูครับพี่น้องครับ นี่คือพื้นที่นาจรวยนะฮะอยู่ที่อุบลราชธานีคุณผู้ชมครับนี่เราไม่ได้อยู่ในสมรภูมิสงครามนะกับเขานะไม่ใช่เรายิงกันแล้วต้องมากักตุนแต่นี่คือภาพที่เกิดขึ้นจริงในประเทศเราณตอนนี้23มีนาคมนี่ฮะคุณผู้ชมท่านพลเอกรังสีนี่คือภาพเราจะกลับมาให้มันอยู่ในสภาวะปกติได้อย่างไรก็นายกต้องลงมาเล่นเต็มตัว แล้วก็ดำเนินการว่าน้ำมันเนี่ยจากโรงกลั่นเนี่ยมันไปอยู่ที่ไหนมันถึงไม่ถึงปั๊มท่านนายมันก็ต้องอยู่ที่คลังน้ำมันนะคิดว่าท่านนายกรู้ไหมครับอยู่ที่ไหนผมว่ารู้ แล้วทำไมถึงปล่อยให้เป็นอย่างนี้ได้ท่านคิดว่าเพราะอะไรผมว่านายกก็ต้องคิดหนักตอนนี้ว่าจะเอาอย่างไงจะเกรงใจพ่อค้าน้ำมันหรือว่าจะเกรงใจประชาชนมันมีเท่านั้นอะตอนนี้เพราะว่าถ้ามันปัญหาคือถ้ามันกลั่นจริงวันละ1 ล้านบาร์เรลนะยกเว้นเขาจะลดปริมาณการกลั่นซึ่งอันนี้ถ้าลงกลั่นชี้แจงได้แต่ถ้าตัวเลขเนี่ยมันยัง1 ล้านบาร์เรลอยู่แล้วมันไม่ถึงปั๊มเนี่ยแสดงว่ามันก็ต้องซุกอยู่ที่คลังใดคลังหนึ่งคุณอัธวิทย์บอกว่าราคาส่งไม่มีเพราะอะไรเพราะว่าเอาน้ำมันส่งไปปลีกใช่เหมือนโยกอ่ะเหมือนโยกจากส่งไปปลีกใช่นั่นหมายความมันก็ไม่ได้แก้ปัญหาอยู่ดีสิฮะมันไม่แก้เพราะจำนวนมันก็ยังน้อยอยู่ดีคือไม่ง่ายคือมันหลีก๊อกลงอ่ะปกติก๊อกมันต้องไปปกติของมันอันนี้มันหลีก๊อกลงสมมติน้ำปกติเต็มแก้วมันใส่ครึ่งแก้วนะปกติก็มันจะไหลไปตามของแพงเพราะว่าแพงมันไปค้าส่งเพื่อไปส่งภาคอุตสาหกรรมมันก็ไหลไปค้าส่งปั๊มมันก็หายลงแต่ในขณะที่ตอนนี้พอรัฐเริ่มชดเชยราคาสูงขึ้นมันไหลกลับมามันก็ไหลกลับมาพร้อมกับนายกสั่งชัดเลยว่าต้องทุกปั๊มต้องมีมันก็เลยไหลมาทางนี้แต่มันไม่ได้แก้ปัญหาแต่มันไม่แก้นี้และภาคเกษตรกรเขากำลังจะเก็บเกี่ยวทำไงอ่ะแล้วถ้าเลยทะลุไปถึงหน้าฝนอีกเพาะปลูกอีกแล้วเครื่องจักรเขาทำยังไงทำถนนทั่วประเทศเหมืองทำไงเพราะผมถึงบอกวันนี้ที่จริงเนี่ยได้คุยกันเหมือนกันเราก็ได้คุยกับทางว่าที่รัฐมนตรีท่านใหม่คุณเอกนัทเนี่ยก็บอกเขานะบอกเข้าไปว่าคุณขิงเนี่ยผมบอกว่าขิงต้องเอายังไงต้องควักเอาตัวเลขหนึ่งมาให้ได้คือกลั่นน้ำมันเนี่ยณเดือนกุมภาพันธ์จนถึงปัจจุบันเนี่ยคุณกลั่นได้เท่าไหร่ต่อวันรายงานรายวันถี่มาเลยเพราะคุณต้องรู้ซัพพลายก่อนส่วนด้านดีมานด์เนี่ยนะไม่ต้องพูดเรื่องมาตราให้งงเอาว่าถ้าระบบการค้าปลีกค้าส่งให้รีพอร์ตให้รายงานมาให้ชัดเจนเลยแล้วมันจะเอามาชนกันเดี๋ยวรู้เลยมันไปไหนผมถึงบอกว่าระบบนี้มันเป็นระบบที่เถียงกับโรงกลั่นไม่จบต้องให้โรงกลั่นคุยรู้เรื่องก่อนว่าคุณจะต้องขายในสต็อกเก่าคุณในราคาโครงสร้างราคาเก่าคุณผมไม่ยอมให้คุณกำไรในราคาสมมุติย้อนกลับมาที่กองทุนน้ำมันกองทุนน้ำมันเนี่ยมันเข้าไปชดเชยปกติเวลาน้ำมันขึ้นกองทุนน้ำมันมันก็จะอัดฉีดเงินลงไปเพื่อให้กดให้ราคาลงประชาชนไม่รู้สึกตอนนี้กองทุนน้ำมันเนี่ยมันชดเชยแบบนี้ไม่ได้เพราะมันไม่ได้เป็นสภาวะปกติมันเป็นสภาวะที่อยู่ดีไอ้น้ำมันสำเร็จรูปบ้งขึ้นไปสูงอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีคุณจะฉีดไปเรื่อยๆจนไม่มีกำหนดผมว่าเอางี้ดีกว่าคุณให้เขาทำรายงานขึ้นมาโรงกลั่นนะผมเสนอเลยนะตอนคุณพีรพันธ์อยู่พวกผมเนี่ยเราให้โรงกลั่นแจ้งต้นทุนที่แท้จริงเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะปี68แจ้งต้นทุนที่แท้จริง
ตอนนี้คุณรู้แล้วนี่ต้นทุนแท้จริงเท่าไหร่คุณให้ลงกันทำตัวเลขต้นทุนที่แท้จริงบวกที่คุณจะขอชดเชยเข้าบอร์ดกองทุนนี่ทำไมผมต้องจ่ายเงินกองทุนจากประชาชนโดยอัตโนมัตินะเช่นอยู่ดีราคาสิงคโปร์ถีบขึ้นแล้วผมอัดเงินเข้าไปโดยอัตโนมัติเพื่อกดให้มันลงพอมันสูงผมกดให้มันลงไม่เอาดิถ้าคุณอยากได้เงินต้นทุนที่แท้จริงคุณรู้อยู่แล้วคุณส่งรีพอร์ตขึ้นมาแล้วคุณเอาเงินกองทุนไปให้มันสมเหตุสมผลในการให้มันชดเชยจากการขาดทุนไม่ใช่ชดเชยกำไรสมมุติของคุณวันนี้ก็ฟันก็ทุบดีครับอำนาจมีทุบถ้าผมอยู่กระทรวงพลังงานผมเอาแบบนี้จะเกิดขึ้นจริงไหมคุณคุยกับคุณขิงผมก็บอกเขาไปแล้วเขาบอกตอนนี้เขาจะขอดูตัวเลขซัพพลายโอเคทีมงานฮะรบกวนติดต่อท่านเอกนัทพร้อมพันธ์ด้วยนะฮะเพราะท่านก็เคยให้เกียรติมาในรายการอยู่ 2-3 รอบเหมือนกันนะครับลองดูนะฮะตอนที่ท่านเป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรมลองดูนะครับอยากจะคุยให้มันจบไปนะครับท่านผู้เรียนหนังสือผมขออนุญาตนะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะไปที่อิหร่านกับสหรัฐต่อนะท่านผู้เรียนหนังสือครับไปดูภาพตรงนี้ก่อนครับคุณผู้ชมครับที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นภาพที่เกิดขึ้นจริงเรามาถึงจุดนี้กันแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับเป็นภาพพลเมืองดีที่บันทึกภาพชาย2 คนกำลังต่อยกันนัวบริเวณภายในปั๊มคือถ้าต่อยกันนัวอาจจะเป็นเฮ้ยพวกนี้มันเมากลางคืนใช่หรือเปล่ายังไงนะแต่ปรากฏว่าคุณผู้ชมครับพนักงานปั๊มเข้าไปห้ามฮะจับชายทั้ง2 คนแยกออกมาปรากฏว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อประมาณสักเที่ยงคืน20 นาทีของวันที่ 24 มีนาคมเมื่อช่วงเช้าตรู่นี้นะครับหลังจากที่ทางหลายปั๊มน้ำมันได้ประกาศขึ้นราคาน้ำมันตอนตี 5ว่าจะมีการปรับขึ้นน้ำมันปรากฏว่านี่ครับประชาชนเข้าแห่มาเติมจนเกิดความชุลมุนตรงนี้แหละครับคงพูดจาอะไรแบบไม่ถูกปากกันไม่ถูกหูกันไม่ถูกคอก็เลยต่อยกันมันมาจากแย่งน้ำมันกันนะคุณผู้ชมครับนี่ฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงในประเทศไทยต้นตอก็อยู่ที่สหรัฐอเมริกาอิสราเอลไปถล่มอิหร่านคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นต้องกลับไปที่ต้นตอท่านพลเอกรังสีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศเลื่อนการโจมตีโรงไฟฟ้าของอิหร่านออกไป5 วันมีรายงานข่าวจากสำนักข่าวของอเมริกานะฝั่งของอเมริกาบอกว่ามีการส่งเจเรด คุชเนอร์ลูกเขยของทรัมป์และทูตพิเศษไปเจรจาอย่างลับๆเมื่อคืนก่อนหน้านี้ส่วนฝั่งอิหร่านอ้างว่าทรัมป์กำลังคุยกับหนึ่งในผู้นำระดับสูงที่น่าไว้ใจได้แต่ไม่ยอมเปิดเผยชื่อนะฮะทรัมป์อ้างอย่างนี้นะครับโดยให้เหตุผลว่ากลัวบุคคลนั้นจะถูกลอบสังหารแหล่งข่าวของสื่ออิสราเอลนะฮะคาดเดาว่าบุคคลที่ทรัมป์คุยด้วยคือโมฮัมหมัดบาเกอร์กาลิบาฟซึ่งเป็นประธานรัฐสภาอิหร่านในวันเดียวกันท่านกาลิบาฟตอบโต้กล่าวอ้างนะฮะผ่านบัญชี X บอกว่าอิหร่านไม่มีการเจรจาใดๆกับสหรัฐพร้อมย้ำว่ามีการใช้ข่าวปลอมในการปั่นตลาดการเงินและตลาดน้ำมันเป็นการหลีกหนีจากหลุมพรางที่สหรัฐและอิสราเอลกำลังติดกับดักอยู่นั่นหมายความว่าสหรัฐกำลังข้ามหัวผู้นำสูงสุดและกองทัพอิหร่านใช่หรือไม่ถ้าไปพูดคุยกับประธานรัฐสภาอิหร่านจริงๆปกติต้องคุยกับผู้นำสูงสุดท่านอายาโตละแต่นี่เขาไม่เขาไปคุยกับประธานรัฐสภาเขาอ้างอย่างนี้นะจริงเท็จเราไม่รู้แล้วก็ข้ามหัวกองทัพ IRGC ด้วยข้ามไปเลยคุยกับคนนี้นั่นหมายความว่าสหรัฐกำลังเล่นเกมปลุกปั่นให้คนอิหร่านตีกันเองหรือเปล่าผมมองแบบนี้ ทำเขาใช้ยุทธวิธีคือเจรจาไปลบไปวันนี้เนี่ยที่เขาสร้างภาพนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเขายังไม่พร้อมที่จะโจมตีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์หมายถึงสหรัฐยังไม่พร้อมถูกเพราะว่ามันต้องเตรียมการหลายเรื่องแล้ววันนี้คุณอย่าลืมว่าฐานทัพสหรัฐ27 แห่งถูกทำลายหมดเครื่องบินตอนนี้มันอยู่ที่เกาะดิเอโกกาเซียถ้าจะบินมาทิ้งระเบิดเนี่ยคุณต้องมีเครื่องบินที่เติมน้ำมันกลางอากาศนั้นคุณกลับไม่ได้แล้วเครื่องบินเติมน้ำมันอากาศก็ถูกถล่มไป5 ลำพังพินาศหมดด้วยจรวดเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยการที่ออกข่าวแบบนี้เนี่ยการที่คุณคือคุณต้องเข้าใจระบบอิหร่านคุณไปเจรจากับประธานสภาเนี่ยมันไม่มีผลเลยหรอกไม่มีประโยชน์เหรอคุณต้องคุยกับผู้นำสูงสุดถ้าเรื่องขนาดนี้เนี่ยแล้วก็ไม่ใช่ประธานาธิบดีด้วยเพราะประธานาธิบดีอิหร่านก็ไม่มีอำนาจตัดสินใจผู้นำสูงสุดเป็นคนมีอำนาจตัดสินใจคนเดียวนะผมมองว่าอย่างนี้ทำเนี่ยต้องการกดราคาน้ำมันลงเพราะตอนนี้โดนด่าเละตุ้มแปะเพราะตัวทำเองเป็นคนให้น้ำมันขึ้น2ความไม่พร้อมแต่ผมเชื่อว่าทำยังไงเนี่ยไม่ว่าฉากทัศน์ที่1หรือฉากทัศน์ที่2จะต้องโจมตีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์อิหร่านจะโจมตีมากโจมตีน้อยอีกเรื่องหนึ่งใช่แต่ไงต้องทำเพราะเขาประกาศแล้วว่า48 ชั่วโมงแล้วการที่ทำยื่นมา5 วันไอ้ความไม่พร้อมยืดมา5 วันไอ้ความที่ไม่พร้อมด้วยกับความที่ผมเชื่อว่าเขาจะเล่นมุกเดิมคือเล่นทีเผลอเพราะทำเล่นแบบนี้ตลอดโอเคคือเจรจาปุ๊บอิหร่านโดนมา2 ครั้งแล้วนะครั้งแรกก็คือตอนที่ทำ
คุยเลยว่าส่งF-35มาระเบิดไอ้โรงงานพัฒนานิวเคลียร์ ฮะ เอาอีกครั้งหนึ่งก็คือมาฆ่าคาเมนีไอ้ครั้งนี้ผมว่าเล่นมุกเดิม ยืด5 วันนะ แต่อาจจะผ่านไปแค่ 2 วันแล้ว แล้วผม ยิงเลย มั่นใจเลยว่าจะไม่มีเกินฉากทัศน์ที่1กับที่2ที่ผมพูด คือฉากทัศน์ที่1เนี่ยทำเป็นพิธี แล้วก็คุยตามภาษาธรรมอ่ะก็พูดไปสรุปสำเร็จแล้วโครงการพัฒนานิวเคลียร์อิหร่านจะต้องไม่มีการพัฒนาอีก10 ปีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เราทำลายเรียบร้อยแล้ว เพราะนั้นหมดภารกิจ แต่ท่านรังสีบอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะต้องไปคุยกับประธานรัฐสภา เพราะไม่มีประโยชน์คนที่จะต้องคุยด้วยก็คือผู้นำสูงสุดของ ใช่ แล้ว ข วันนี้ ถูกต้ เอง ไหมฮะ รัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านก็ออกมาปฏิเสธ ใช่ แต่ประเด็นคือสำนักข่าว Politico เป็นสำนักข่าวการเมืองชั้นนำของสหรัฐ ครับ คุณผู้ชมครับ รายงานข่าวว่ารัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์กำลังพิจารณานายโมฮัมหมัดบาเกอร์คาลิบาฟคนนี้แหละ ประธานรัฐสภาคนนี้แหละ ของอิหร่านเนี่ยวัย 64 ปี ให้เป็นผู้นำในอนาคตของอิหร่านคนต่อไป โดยมองว่าท่านกาลิบาฟเนี่ยเป็นพันธมิตรที่มีศักยภาพ นี่เขารายงานถึงขนาดเนี่ยแสดงว่าสหรัฐกำลังจะบอกว่า ผมต้องมีส่วนร่วมในการในการ ไม่ ตั้งผู้นำของ ผมที่ คุ ต้อง ณ คิด นะ แบบนี้ วันที่สหรัฐสามารถสังหารอายาโตลละห์อาลีคาเมเนอีได้สหรัฐก็คุยแบบนี้แล้วก็เตรียมเจ้าชายปาเลวีไว้เรียบร้อย แล้วเป็นไงอ่ะ ใช่ไหมสุดท้ายแล้วก็คือลูกชายคือมอตโตบาคาเมเนอีขึ้นมา เพราะอะไรฮะเขามีวิธีการสืบทอดอำนาจ คุณทิมไม่เคยสังเกตหรอว่าผู้นำอิหร่านไม่ว่าจะเป็นบาดี ผู้นำทางทหารเนี่ยหรือผู้นำสูงสุดตายมากี่คนแล้ว แต่การบัญชาของอิหร่านไม่เคยสะเทือนเลย เพราะว่าเขามีการสืบทอดการบัญชาด้วยลายลักษณ์อักษรเขาวางไว้เลยว่า ถ้าคนนี้ตายใครมาแทน คนนี้ตายใครมาแทน คนนี้ตายใครมาแทน เพราะฉะนั้นสหรัฐก็ป่วนให้อิหร่านทะเลาะกันเองอะผมดูแล้วที่จะเอาประธานสภาขึ้นมาเลย แต่ สุด อิหร่าน ท้ายแล้วผมมั่นใจว่าไม่เกิน2 ฉากทัศน์ที่ผมว่าที่มันจะเกิด งั้นอีกประเด็นหนึ่งอีกประเด็นนะฮะเดี๋ยวถามท่านรังสีนะฮะเดี๋ยวจะถามคุณอัธวิทย์เพิ่มเติมในประเด็นนี้ด้วยคือ ถ้าย้อนกลับไป 3 วันก่อนนะฮะเมื่อวันที่ 21 ที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับ ก็เป็นช่วงเช้าของวันเสาร์ที่ผ่านมา ขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ขู่ทำสงคราม กระทรวงการคลังของสหรัฐมีการประกาศ อันนี้ผมเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับประกาศแล้วครับประกาศยกเลิกคว่ำบาตรน้ำมันของอิหร่านและรัสเซียบางส่วนนะฮะซึ่งเป็นการยกเลิกการคว่ำบาตรเป็นครั้งแรกในรอบหลาย10 ปี ซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้มันทำให้ผมรู้สึกประหลาดใจ เขาคว่ำบาตรกันมาเป็น10 ปี อยู่ดีๆ ยกเลิกบางส่วนก็คือให้สามารถที่จะซื้อขายน้ำมันได้ นั่นหมายความว่าไอ้นี่คือจนแต้มแล้วหรือเปล่าของทรัมป์ ก็คือเรามองง่ายๆนะ เพราะราคาน้ำมันบ้านเขาก็สูงขึ้นเรื่อย ครับ ๆ กลางเทอมเลือกตั้งกลางเทอมก็กำลังจะมาสั่นคลอนมากถึงขนาดยอมลดศักดิ์ศรีเอาว่าเลิกคว่ำบาตรสักกูไว้ขนาด เอา นี้ ง่ายๆว่าที่เรื่องนี้ออกมาเนี่ยผมเชื่อว่าสหรัฐเนี่ยรู้อยู่แล้วว่ายังไงเนี่ยไม่มีทางที่จะชนะอิหร่านได้ ไม่มีทางที่จะเอารัสเซียลงได้ในสงครามรัสเซียยูเครน เพราะฉะนั้นก็เอาว่ายื่นเงื่อนไขนี้มาเพื่อแสดงความเป็นมิตรเพื่อง่ายต่อการคุยต่อไป เพราะว่าจริง ๆ คนที่จะมาเป็นคนกลางในการเจรจาช่วยเจรจาให้มันยุติได้ ส่วนสำคัญหนึงก็คือรัสเซีย ถูกครับ ใช่ไหมฮะ รัสเซียกับจีน รัสเซียกับจีน ใช่ ซึ่ง ถูกต้อง ยังมีโอกาสที่2ท่านนี้ท่านสีจิ้นผิงกับท่านวลาดิเมียร์ปูติน เป็นคนกลางในการที่จะยุติทั้งหมดได้ ถูก ท่านรังสีก็เลยมองว่านี่เป็นการเอาใจรัสเซียที่ยกเลิกความบาตรน้ำมัน ใช่ เอาใจรัสเซียด้วยเอาใจอิหร่านด้วย เพื่อให้อิหร่านแบบก็ยังมีมิตรภาพแต่ผมเชื่อว่านะ สับขาหลอยหรือเปล่าเนี่ย รัสเซียจีนอิหร่านเขาไม่เชื่อ แล้วเขาก็ไม่มีทางที่จะยอม ผมว่าวันนี้เขาเตรียมตีโต้ตอบถาม ในกรณีที่ระเบิดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เขา โอ้ท่านรังสีก็ยังยืนยันว่า ผมมี ตี แค่ แน่ นี้แต่ ตี อีก กั อันหนึ่งนะ คืออะไรป่ะทำไม่กล้าระเบิดนิวเคลียร์ไม่ว่าจะจริงหรือปลอม ไม่ว่าจะเป็นฉากทัศน์ที่ 1 หรือฉากทัศน์ที่ 2 ถ้ามันจะเลื่อยระยะเวลาไปเรื่อยๆ ตอนนี้ เพราะที่ผมบอกอะฉากทัศน์ที่ 1 มันมีปัญหาแทรกว่าไซโอนิสต์เขาก็ต้องบอกทำว่าถ้ามึงถอนออกมึงห้ามทิ้งอิสราเอลแล้วทำจะทำยังไงผมถามเนี่ย แล้วถ้าคุณโจมตีไปแล้วเนี่ยคุณโดนสวนกลับคนนี้สงครามมันยกระดับทันที เป็นสงครามโลกได้ไหมอันนี้ มันไม่ถึงสงครามโลกเป็นสงครามระดับภูมิภาค แต่ว่ามันจะทวีความรุนแรงขึ้น การทวีความรุนแรงขึ้นเนี่ยคุณเข้าใจไหมเศรษฐกิจโลกมันพังทั้งหมดอ่ะเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับประเทศกลุ่มอาหรับที่มันส่งน้ำมันไม่ได้ โอเค
คุณอัธวิทย์ครับประเด็นนี้เหมือนกันนะฮะยกเลิกคว่ำบาตรคุณอัธวิทย์มองยังไงในเกมนี้ของโดนัลด์ทรัมป์ในทางการเมืองนะฮะ ผมว่าทุกอย่างมันเชื่อมกันนะพอทรัมป์เขาเล่นเกมนี้เดี๋ยวเกมอื่นก็ต้องเปลี่ยนอย่างบทบาทที่จะต้องคว่ำบาตรจีนคว่ำบาตรรัสเซียต่างๆเนี่ยเดี๋ยวมันต้องเปลี่ยนท่าทีไปกันหมดอะแล้วมันจะเป็นการสงครามระดับภูมิภาคมันก็จะไปอยู่ในภูมิภาคอ่าวเปอร์เซียนั่นแหละในบริเวณนั้นแต่เดี๋ยวนี้นะสงครามโลกพูดจริงๆมันกระเทือนกันหมดแล้วเพราะโลกยุคปัจจุบันเนี่ยมันไม่เหมือนสงครามโลกที่2อะมันเป็น globalization แหล่งผลิตมันอยู่ในภูมิภาคนี้แหล่งน้ำมันมันอยู่ในภูมิภาคนี้มันไม่มีใคร stand alone ได้สักคนเลยมันไม่มีใครอยู่ได้เดี่ยวๆเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดตรงไหนก็แล้วแต่ถ้ามันปิดบริเวณนั้นลิงก์กันหมดทั่วโลกแล้วผมยังเป็นคนที่เชื่อในกฎแห่งป่านะคือเวลาทรัพยากรมันหมดลงเนี่ยแล้วมันไม่เหลือจริงๆเนี่ยมันต้องมีคนโดนกระทืบอะแล้วคนที่แข็งแรงที่สุดจะต้องยืนอยู่ได้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าในย้อนกลับไปเหมือนเดิมว่าสงครามคราวนี้ของอิหร่านสหรัฐเนี่ยผมคิดว่ายุติได้เพราะเดี๋ยวมันต้องมีคนลงมาสหบาทาแน่ดูซิว่าใครจะไปเข้าข้างฝั่งไหนเท่านั้นเองนะครับแล้วผมว่าทรัมป์ตอนนี้เองก็ใช้สูตรเดิมตอนที่ใช้อยู่ในเวเนซุเอลาเนี่ยก็ไปเอาท่านรัฐมนตรีพลังงานของเวเนซุเอลาขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีรักษาการอธิบดีเวเนซุเอลาเพราะเขารู้ว่าคนนี้เขาคุยได้เขาก็จัดการเอาไปปั้นรัฐมนตรีพลังงานมาเป็นประธานาธิบดีแล้วเขาก็เข้าไปครอบงำเข้าไปประสานงานในส่วนของอิหร่านเนี่ยก็คงจะเหมือนเดิมอะแสดงว่าไปที่ตัวประธานสภาเนี่ยก็หวังว่าประธานสภาเนี่ยจะปรับเข้าข้างตัวเองนะผมดูแล้วเพราะไม่มีอะไรดีกว่าการทำรัฐประหารภายในคือถ้าเกิดมีการสับตัวนักการเมืองภายในย้ายขั้วเนี่ยแต่อิหร่านนี่โอ้โหเอายากนะอิหร่านนี่เป็นรัฐอิสลามที่มีความเข้มแข็งมากนะคือเวลาลบกับอิหร่านเนี่ยต้องอย่าลืมนะตอนที่มันทำสงครามกับอิหร่านอิรักนี่สงคราม8 ปียืนกันนะไม่ถอยแล้วพี่น้องชาวอิสลามเนี่ยเวลาเขาสู้จริงผมว่าทรัมป์นี่จะเจอปัญหาตรงนี้แหละว่าจะไหวหรือเปล่าเขาความสมานสามัคคีเขาเจาะเข้าได้ไหมเจาะแบบเวเนซุเอลาได้ไหมแต่ผมคิดว่าคนละบริบทแล้วเจาะอิหร่านยากเพราะฉะนั้นงานนี้เนี่ยสุดท้ายต้องถอยแต่ถอยแบบไหนแล้วถอยก็ทิ้งอิสราเอลไม่ได้ซะด้วยที่คุยกันเมื่อกี้มาดูแล้วอิสราเอลยังไงก็เป็นนายทุนใหญ่เขาก็ต้องอยู่เฝ้าอิสราเอลในขณะที่ถอยยังไงแล้วไม่เสียชั้นเชิงผมนึกบอกกันว่าสุดท้ายแล้วราคาทองคำมันก็เป็นตัวชี้นำอย่างหนึ่งว่าทำไมทองคำมันลงอยู่เรื่อยๆสงครามมันอาจจะสิ้นสุดลงเร็วแต่อะไรก็แล้วแต่ถ้าเล่นลูกหนักใส่นิวเคลียร์กันแบบเต็มชุดเลยเนี่ยนะอย่าลืมว่าอิหร่านมันก็มีแหล่งแต่หลายประเทศทั่วโลกไม่ได้สั่งจากอิหร่านเราไม่ได้สั่งจากอิหร่านเพราะโดนคว่ำบาตรเอาไว้แต่อิหร่านก็เป็นแหล่งทรัพยากรแก๊สสำคัญของโลกถ้าอิหร่านมีปัญหาในครั้งนี้เดี๋ยวมันจะไปลูกโซ่นั้นไปที่จีนไปรัสเซียเพราะฉะนั้นสงครามการเกิดรุนแรงใช้อาวุธนิวเคลียร์เนี่ยผมคิดว่ามันจะไม่ไปถึงขั้นนั้นนะโอเคถ้าไปถึงขั้นนั้นเนี่ยผมว่าโอ้โหเรื่องน้ำมันนี้ต้องปิดภูมิภาคตะวันออกกลางคุยกันเลยว่าถ้าภูมิภาคนี้มันเป็นภูมิภาคที่ติดต่อไม่ได้แล้วเนี่ยจะบินไปทางไหนโลกจะเปลี่ยนทิศทางแล้วผมไม่คิดว่าไปถึงขนาดนั้นแล้วทรัมป์เองเนี่ยเป็นประธานาธิบดีเป็นประธานาธิบดีมาแล้ว2 สมัยนี่สมัย2แล้วเหลือเวลาแค่2 ปีนิดๆแล้วไม่ได้อยู่ถาวรดูแล้วไอ้ตัวที่จะต่อลูกโซ่ไปเนี่ยไม่มีใครบ้าเท่าแกแล้วเพราะฉะนั้นผมว่าถ้าทรัมป์เป็นสมัยแรกแบบนี้ดีน่ากลัวงั้นผมยังคิดว่าโอกาสแล้วคะแนนนิยมของทรัมป์เองขณะนี้ก็ตกดิ่งมากๆเลยดูทางไกลสงครามผมไม่เชื่อว่าไปทางไกลแล้วถ้ามันอย่าให้มันลามถ้าลามไม่ต้องปรับรูปแบบประเทศไทยก็ต้องปรับรูปแบบเรื่องพลังงานดีๆเลยถ้าไปทางยาวแต่ตอนนี้ผมเชื่อว่ามันจบเร็วโอเคท่านรังสีครับนิดเดียวยกพลขึ้นบกเกิดขึ้นไหมอันนี้ประเด็นนี้น่าสนใจคือแบบนี้จะเป็นไปได้ไหมเราต้องมองว่าเกาะคลากเนี่ยสมรภูมิประเทศเกาะคลากเนี่ยมันอยู่ในช่องแคบฮอร์มูสอยู่ห่างจากแผ่นดินแม่ไป24 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับแล้วพื้นที่เกาะนี้มีความกว้างพื้นที่หมด4 ตารางกิโลเมตรไม่ได้ใหญ่อะไรนะครับการส่งนายวิโยธินเข้าไปตรงนั้นเนี่ยคือส่งเข้าไปในพื้นที่สังหารชัดๆซึ่งผมเชื่อว่าทำไม่กล้ายกพลขึ้นบกที่คลากเพราะคุณอย่าลืมนะวันนี้อิหร่านมีคัสเตอร์มิสไซล์นะไอ้ที่ยิงปุ๊บมันแตกอากาศลงมาคือยิงนัดเดียวแต่มันแตกออกมาเป็น10 นัดลูกคุณคิดดูว่ามันจะตายมโหฬารขนาดไหนแล้วที่สำคัญผมว่าอิหร่านเขาต้องไม่เลี้ยงว่าตรงนั้นมันเป็นคลังน้ำมันของอิหร่านซึ่งมีน้ำมันอยู่ประมาณ4 ล้านบาร์เรลเพราะเรือทั้งหมดที่จะไปซื้อน้ำมันจากอิหร่านต้องไปเอาน้ำมันที่เกาะคลากมันเป็นยุทธศาสตร์ของเขาอะแล้วก็มีทั้งจรวดทั้งโดรนผมว่าอันนี้เป็นการแบบสไตล์ทำก็คือสร้างภาพให้มันใหญ่เพื่อที่จะเตรียมตัวหนีเตรียมตัวที่จะถอยแต่ครั้นี้สำคัญว่าจะถอยได้เปล่าเพราะว่าทิ้งอิสราเอลก็ไม่ได้ไงปัญหาคือตรงนี้ไงครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับสำนักข่าวฟาตูเน็ตเวิร์กรายงานว่านายอิบราฮิมโซฟาการีซึ่งเป็นโฆษกนะฮะของกองทัพอิหร่านแถลงเยาะเย้ยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เลยนะครับหลังจากที่สิ้นสุด 48 ชั่วโมงที่สหรัฐขู่ให้อิหร่านนะเปิดช่องแคบฮอร์มุซมิเช่นนั้นจะถล่มโรงไฟฟ้าอย่างที่เรารายงานไปใช่ไหมครับปรากฏว่าเขาพูดอย่างนี้นะ Hey Trump เนี่ยฮะ Hey Trump เนี่ย you're fired Hey Trump คุณถูกไล่ออกแล้วคุณคงคุ้นนะครับนะคงคุ้นกับประโยคนี้ขอบคุณที่ให้ความสนใจในเรื่องนี้เนี่ยครับ you're familiar with the sentence thank you for attention to this matter อันนี้มาจากอะไรฮะ The Apprentice ใช่ไหมใช่ไหม reality show ของโดนัลด์ทรัมป์นะครับใช้ประโยคนี้นะครับแล้วก็บอกว่าอิหร่านเนี่ยมีอำนาจควบคุมภูมิภาคอ่าวเปอร์เซียช่องแคบฮอร์มุซและน่านน้ำใกล้โอมานอย่างสมบูรณ์โดยอ้างว่าอิหร่านไม่จำเป็นต้องลงมือขั้นรุนแรงด้วยการวางทุ่นระเบิดในอ่าวดังกล่าวคำถามคือไม่วางทุ่นระเบิดในอ่าวดังกล่าวมันจริงเหรอฮะไม่จำเป็นจะต้องวางทุ่นระเบิดไม่ก็ผมบอกไงถ้าโจมตีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เมื่อไหร่ผมเชื่อว่าอิหร่านปล่อยทุ่นระเบิดแน่เพราะเขาประกาศแน่นอนแล้วผมเชื่อว่าอิหร่านทำเชื่อว่าทำใช่แล้วก็คือการปิดตายเลย แล้วเขาก็บอกแล้วปิดจนกว่าโรงไฟฟ้าก็จะซ่อมเสร็จก็วันนี้ทำผมบอกไงเดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้ ตอนนี้คิดหนักเพราะว่าเขาไปติดกับในบ่วงสงครามเต็มตัว แล้วข้อมูลที่ทำได้ผิดหมดมีประธานเสนาธิการร่วมของกองทัพสหรัฐนั้นที่กล้าเตือนทำและพูดถูกว่าอย่าลบกับอิหร่านเพราะว่าอาวุธเราไม่เพียงพอกับการลบยืดเยื้อแต่ผมที่ทราบมาว่าที่ปรึกษาทำในทำเนียบขาวเนี่ย100 กว่าคนเนี่ยเป็นอิสราเอลเชื้อสายอิสราเอลเพราะนั้นทำก็ได้ข้อมูลเต็มๆว่าเอาแบบนี้ช็อตน็อกลุยเลย2 สัปดาห์ตามแผนเนทันยาฮูมาบีฟมอสซาด CIA บีฟทิ้งระเบิด500 จุดทำเซอร์ไพรส์แอตแทกเสร็จแล้วดำเนินการฆ่าคาเมเดอีทำแอปไลซิ่งแบบอาหรับสปริงแต่ตอนนั้นก็ดันเจ้าชายบาลวีขึ้นมาแต่ไม่เป็นตามแผนเลยก็มั่วหมดสรุปแล้วตอนนี้ติดกับดักตัวเองเนทันยาฮูก็ไม่รู้จะทำไงวันนี้ไอรอนโดมจะหลวดมิสไซล์ของอิหร่านเข้าทุกจุดยิงเขาบอกว่าตอนลบครั้งแรกกับอิสราเอลยิง100 นัดเข้า50ตอนนี้100 นัดเข้า100เลยเพราะไอรอนโดมหมดพิษสงป้องกันไม่ได้แล้วถูกต้องถึงขนาดว่าตัวเนทันยาฮูต้องลงไปภาคใต้2 เมืองที่เป็นโรงงานไอศูนย์นิวเคลียร์เขาโดนทำลายแบบยับเยินการที่อิหร่านยิงจรวดเข้าไปถึงเกาะดีโก้กาเซีย 4,000 กิโลจากตะวันออกกลางจากอิหร่านแล้วทำเป็นหัวมันระเบิดไปเองกับยอมให้ไอทางนั้นยิงอิหร่านเป็นการเตือนบอกว่าถ้าคุณยังให้สหรัฐใช้ฐานทัพนี้โดนผมเชื่อ2 ลูกนะเตือนเอางี้ท่านรังสีนี่คือการข่าวการประเมินสถานการณ์ของทีมทรัมป์ผิดพลาดใช่หรือไม่ถูกไม่ผมเชื่อว่าทำถูกหลอกคุณคิดดูได้ว่าทำไมโจเคลนถึงยอมลาออกจากผู้องค์การต่อต้านการร้ายซึ่งทำเป็นคนตั้งเพราะเขาเชื่อว่าเขาทนไม่ไหวกับไอ้ตัวที่ปรึกษาทำที่มาให้ข้อมูลทำประธานเสนาธิการร่วมกล้าพูดเลยบอกว่าทำแบบนี้ไม่ได้คุณคิดดูว่าเป็นไปได้ไง Chief of Staff คือทำเนี่ยเขามีอีกหมวกหนึ่งคือจอมทัพของอเมริกาหัวหน้าใหญ่ฝ่ายเสนาอเมริกากล้าเตือนออกทีวีว่ามึงอย่าบุกมึงเสร็จเพราะเราไม่พร้อมที่จะทำสงครามยืดเยื้อแล้วเขาแปลว่าเขารู้ว่าอิหร่านเนี่ยสามารถลบระยะยืดเยื้อได้แต่คนข้างกายของทรัมป์บอกเฮ้ยลุยเลยพร้อมทุกอย่างดีก็เนทันยาฮูไซออนิสที่ปรึกษาทำเขาพวกเดียวกันโอเคเพราะนั้นวันนี้ทรัมป์ก็ติดกับดักเลยคราวนี้ออกไม่ได้เพราะฉะนั้นท่านบริษัทคิดว่าทรัมป์ถูกหลอกแน่นอนจากข้อมูลที่อาจจะไม่เที่ยงตรงสักเท่าไหร่นะก็มองว่า2 สัปดาห์เรียบร้อยหมดคราวนี้ไม่เรียบร้อยไงแล้วดูแล้วแทนที่จะเป็นมุตตาบาคาเมรีเพราะทำประกาศแบบชัดเจนแล้วว่า2 อาทิตย์เปลี่ยนผู้นำสูงสุดคนใหม่ของอิหร่านทำจะต้องเป็นคนพิจารณาด้วยพิจารณากับผีอะไรเสร็จอะไรเอางี้ตัดภาพมาที่เมืองไทยหน่อยท่านนายกของเราโดนหลอกวะเรื่องอะไรเรื่องน้ำมันพูดตรงๆเพราะว่านายกพูดแบบหนึ่งอีกสักพักจะมีข้อมูลออกมาสวนทางกับท่านนายก 2-3 ครั้งนะฮะเกี่ยวกับน้ำมันท่านอัธวิทย์ผมเรียนถามตรงๆเลยอันนี้โดนัลด์ทรัมป์บอกว่าโอเคท่านรังสีบอกอาจจะโดนหลอกกลับมาพัดเมืองไทยนะกลับมาพัดเมืองไทยท่านนายกโดนหลอกไม่เกี่ยวกับสถานการณ์น้ำมันให้ความเป็นธรรมกับท่านเพราะผมอยากรู้เหมือนกันไงท่านรับข้อมูลจากทีมงานใช่ไหมล่ะกระทรวงพลังงานนี่ไม่ธรรมดา
พวกผมนี่รวมไทยสร้างชาติเนี่ยไปอยู่มี36 คน ก่อนเลือกตั้งเหลืออยู่2 คนทะเลาะกันสุดๆเลยกับทุนพลังงาน พลังงานเนี่ยมันมีเจ้าภาพนะแก๊สก็มีเจ้าภาพ ไฟฟ้าก็มีเจ้าภาพ น้ำมันก็มีเจ้าภาพ เพราะฉะนั้นดูให้ดีกระทรวงนี้งบประมาณน้อยที่สุดแค่ 2,000 ล้านทำไมคนอยากอยู่กันจังแล้วก็ราชการประจำมีน้อยมากในกระทรวง และความสัมพันธ์ก็แปลกประหลาดเข้าไปอีกคือท่านอธิบดีท่านปลัดกระทรวงโดยเฉพาะท่านปลัดกระทรวงเนี่ยโอ้โหนั่งอยู่ในบอร์ดใหญ่ทั้งนั้นเลยตกลงว่าเป็นทั้งคนกำกับดูแลและเป็นทั้งคนผู้เล่นด้วย เพราะฉะนั้นมันจะอยู่ลูกกันแบบนี้มีลูกเกรงใจลูกต่อมีอะไรยุคนู้นเวลาทำงานต้องไปทำที่ไหนรู้ไหมปกติรัฐมนตรีพลังงานก็นั่งตึกเอ็นโก้ซึ่งเช่าปตทอยู่แหละคุณพีรพันธ์บอกพวกผมไม่เอาเราย้ายไปอยู่บ้านพิบูลทำก็จะเป็นทีมซีกการเมืองทำเลยแยกต่างหากพอเราเขียนเสร็จเรียบร้อยเราจะเอาแบบไหนเราส่งให้เขาเอาแบบนี้ครับไม่งั้นพวกผมลดค่าไฟฟ้าไม่ได้70 สตางค์รถไฟฟ้าเนี่ยนะตอนลดค่าไฟฟ้านะการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยผลิตไฟได้แค่29%นะอีก 71%เป็นเอกชนล้วนๆนะถ้าคุณแหวกไปลดเขาอีก70 กว่าสตางค์คุณคิดดูทะเลาะขนาดไหนถึงไปได้น้ำมันนี่ก็เหมือนกันน้ำมันมันมีเจ้าใหญ่คือโรงกลั่นแล้วโรงกลั่นเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งที่ดีกับข้าราชการระบบประจำคุณทินรู้ไหมว่าเวลาจะเปิดประมูลสัมปทานปิโตรเลียมเนี่ยถ้าเป็นกระทรวงทบวงอื่นเนี่ยเวลาเขาออก TOR เพื่อเปิดประมูลงานเนี่ยก็ตั้งคณะกรรมการเปิดประมูลอยู่ว่า 3-4 เดือนก็เสร็จเปิดประมูลว่าไปกระทรวงพลังงานไม่ใช่นะครับเวลาคุณจะเปิดสัมปทานปิโตรเลียมคุณต้องแก้พรบปิโตรเลียมนะคุณต้องเตรียมตัวล่วงหน้าเนี่ยไม่ต่ำกว่า3 ปีนะเพื่อร่างตั้งแต่ระบบราชการประจำร่างสเปคเป็นยังไงแหล่งอยู่ตรงไหนนานขนาดนั้นเลยใช่แล้วรัฐมนตรีพลังงานเนี่ยเปลี่ยนเป็นว่าเล่นในทุกรัฐบาลเลยผมเห็นมีคุณพีรพันธ์อยู่2 ปีทนกับเพื่อนที่เหลืออยู่8 เดือนอยู่ปีแวบไปแวบไปแวบไปเพราะฉะนั้นระบบนี้เนี่ยมันเป็นระบบที่ราชการประจำเขาแข็งมากที่กระทรวงพลังงานที่ผมออกมาพูดเนี่ยบางคนบอกเอาคุณอัธวิทย์เห็นคุณอัธวิทย์และท่านรังสีก็อยู่พรรคร่วมรัฐบาลเหมือนกันแต่ทำไมเราพูดเรื่องพลังงานแล้วทางรัฐบาลเขาบอกโอเคเพราะว่าการเมืองเขาก็อยากฟังอยู่ว่าฝ่ายประจำเดิมมันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นผมไม่แปลกแล้วครับผมก็เสนอแบบนี้ตรงๆแล้วผมยืนยันอีกครั้งนะเช็คดูให้ดีในเวลานี้เราผลิตล้านบาร์เรล150 ล้านลิตรมันต้องพอครับแล้วท่านนายกเวลาอ่านหนังสือก็เห็นใช่ไหมเขาก็เขียนมาให้ท่านว่าพอท่านก็เลยบอกว่ามันพอแต่ว่าประชาชนทั่วไปเติมปั๊มน้ำมันไม่ได้และคำถามคือว่าท่านนายกอยู่การเมืองมากี่ปีท่านรู้อยู่แล้วแต่ว่าไอ้คนชงอะไรก็เนี่ยผมถึงใช้คำถามเนี่ยว่าโดนหลอกหรือโดนวางยาหรือโดนอะไรหรือเปล่าผมถึงบอกว่าดูดีๆที่กระทรวงนี้เวลาเขาชงมาเนี่ยมันใช่ไหมแล้วตัวเลขง่ายๆที่เราคุยเล่าให้ท่านรังสีฟังเนี่ยยังเข้าใจกันเลยว่าเราก็ต้องดูดีมานด์ซัพพลายก่อนใช่ไหมว่าสรุปแล้วมันกันได้เท่าไหร่กันแน่ในรายวันและมันส่งไปที่ไหนแล้วย้ำอีกครั้งนะครับการส่งไปที่ไหนเนี่ยปัจจุบันปั๊มน้ำมันทุกปั๊มเป็นระบบออนไลน์หมดแล้วนะเวลามีเรคคอร์ดมีครับรถวิ่งออกจากคลังไปแจงน้ำมันในคลังมีเท่าไหร่ปตทมีหมดบางจากมีหมดเอาข้อมูลมาดูดินั่นแสดงว่าท่านนายกต้องทุบโต๊ะแล้วบอกเอาข้อมูลจริงมาให้มากางให้หมดเลยรอ Data ทุกอย่างเอามาให้หมดเลยเอามาให้หมดทุบโต๊ะแล้ววางแล้วก็ยืนให้แม่นเลยนะต้องมีราคาเดียวให้ได้คือเอาง่ายๆนะงานนี้ทดสอบนายกสมัย2อนุทิน2ตอนที่ยังไม่ได้รับโปรดเกล้าเนี่ยแต่ว่าผมให้กำลังใจท่านนะสู้ๆเชื่อผมว่าคุณมีอนาคตแล้วเป็นผมลุยเอาไม่ผ่านเลยใช่เป็นผมทุบเลยเนี่ยเพราะว่าถ้าคุณเป็นนายกแล้วคุณไม่กล้าทำแล้วประชาชนเนี่ยพวกผมทำไงผมต้องมานั่งต่อไปคุณอาจจะเห็นภาพคนแดงสีถือกระป๋องไปแย่งเขาเติมน้ำมันด้วยก็ได้เพราะผมก็จำเป็นต้องใช้เหมือนกันใช่ไหมเพราะนั้นสู้ๆผมให้กำลังใจนายกหนูทีมงานของเรามีครั้งไหนใช้รถบ้างมอเตอร์ไซค์บ้างอะไรบ้างมีไหมต่อแถวเติมน้ำมันมั้ยใช่ต่อแถวเติมมั้ยข้างบนใช่ไหมนี่ยังไฟฟ้านะเดี๋ยวไฟฟ้ามานะเดี๋ยวเราลอกไฟฟ้ากำลังจะมาอีกแล้วนายกหนูท่านมีเวลาแค่อีกไม่ถึง10 วันเพราะว่าสงกรานต์ไงสงกรานต์ถ้าคนกลับบ้านไม่มีน้ำมันนี่เรื่องใหญ่แน่เมื่อวานนี้คุณผู้ชมคุณอนุทินชาญวีรกูลก็ได้เรียกผู้ประกอบการหารือและกำชับให้ทุกสถานีบริการน้ำมันห้ามน้ำมันขาดอย่างที่คุณอัธวิทย์บอกไปขณะที่ล่าสุดราคาน้ำมันก็พุ่งขึ้นอย่างที่ผมบอกไปนะครับถ้าดีเซลเนี่ยก็คือบาท80ใช่ไหมฮะแล้วก็ถ้าเป็นเบนซินก็2 บาทต่อลิตรนะครับนักข่าวไปเจอคุณอนุทินที่สถานีตำรวจนครบาลพระราชวังก็ไปถามเรื่องของน้ำมันขึ้นราคานี่แหละฮะคุณผู้ชมท่านตอบว่ายังไงไปฟังท่านหน่อยครับ
ท่านนายกคะเมื่อวานนี้หลังจากมีการกำชับเรื่องพลังงานนะคะล่าสุดน้ำมันกระโดดขึ้นไป2 บาทนะคะท่านนายกคะท่านนายกค่ะเรื่องราคาน้ำมันนายกสั่งตึงราคาสัปดาห์นี้ค่ะถ้าเกิดไม่เป็นไปตามนั้นนะคะท่านนายกคุณผู้ชมผมขอจากท่านนายกไปที่ท่านเอกนิติธรรมประภาสนิดนึงนะครับคุณผู้ชมท่านรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านก็ให้สัมภาษณ์นะครับในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอของพี่สรยุทธ์สุทัศนจินดาท่านก็บอกว่ายอมรับครับว่าราคาน้ำมันดีเซลไม่สามารถตรึงไว้ที่33 บาทต่อลิตรได้และจำเป็นต้องปล่อยให้ลอยตัวในระดับหนึ่งโดยต้องพิจารณาควบคู่กับสถานการณ์ตลาดโลกและราคาของเพื่อนบ้านเช่นประเทศมาเลเซียนั่นหมายความว่าถ้าผมเข้าใจไม่ผิดราคาน้ำมันบ้านเรามันจะขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมครับคุณอัธวิทย์ครับที่ท่านเอกนิติพูดนั่นหมายความว่าจะค่อยๆขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆเหรอตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ33 บาทสำหรับดีเซลถูกต้องไหมฮะไม่ถึง33 บาทก็32 บาท 94 สตางค์ก็ขาดไป6 สตางค์จะ33 บาทนั่นหมายความว่ามีโอกาสที่จะขึ้นจากนี้ขึ้นไปอีกเรื่อยๆเป็นลำดับขั้นไปเรื่อยๆเหรอฮะก็มาเลเซียเท่าไหร่มาเลเซียเกือบ40 บาทป่ะต่อลิตรมาเลเซีย38 38 บาทกว่าเดี๋ยวผมต้องเล่าอย่างนี้ก่อนนะคือเอาชาร์ตเมื่อกี้ขึ้นชาร์ตเมื่อกี้นี่ขึ้นมาทีหนึ่งทีมงานชาร์ตราคาเมื่อกี้ขึ้นชาร์ตราคาเขาบอกว่าเป็นไงดีเซลของประเทศไทยเท่าไหร่ครับ32 บาท 94 สตางค์ครับราคานี้มันอุ้มแล้วครับคืออุ้มแล้วถูกแล้วอุ้มแล้ว20เวลาถ้าเอาราคาไม่อุ้มมานี่หนาวเลยนะครับผมบอกให้ครับราคาที่ยังไม่อุ้มเนี่ยคือหมายถึงยังไม่เอากองทุนเข้าไปจ่ายชดเชยให้เนี่ย20 กว่าบาทเนี่ยไม่ดีเซลเรา50 กว่าบาทหมายถึงว่าราคาอุ้มมา20 กว่าบาทคือตอนนี้นะครับใช่ครับเห็นไหมดีเซลตัวบนสุดเนี่ย32.94ตามที่อันนี้นะครับแต่ท่านครับถ้าดูตัวเนื้อล้วนๆเนี่ยของไทยตอนนี้มันไป51 บาท52 บาทแล้วแต่มาเลเซียเนี่ยมันอยู่40 กว่าบาทแต่เวลาพูดชอบพูดอันเนี้ยก็เอาเงินกองทุนไปใส่แล้วซึ่งผมย้ำอีกครั้งว่าตอนนี้เงินกองทุนเนี่ยเดี๋ยวได้ใช้แน่ชดเชยเนี่ยแต่มันต้องชดเชยในล็อตที่มันขาดแคลนไปจากฮอร์มูสล็อตที่เราเอามาจากรัสเซียแล้วเอาล็อตนั้นเราจะแพงก็เอาเงินไปชดเชยแต่ตอนนี้ต้องสั่งเบรกก่อนเพราะว่ามันเป็นสต็อกเก่าก็คุยกันแบบนี้ครับก็พยายามจะเอาตัวเลขแบบนี้ออกมาให้เห็นว่าประเทศไทยเป็นไงน้ำมันเรายังถูกกว่าประเทศเพื่อนบ้านก็เราเอาเงินในอนาคตเราอัดเข้าไปแล้วมันจะพอเหรอครับถ้าสถานการณ์มันลากยาวนี่พอเหรอครับแล้วที่คุณเอกนิติพูดเรื่องเกี่ยวกับภาษีสัมปทานมิตรมีคนพยายามจะบอกว่าให้เอาเงินภาษีสัมปทานมิตรเนี่ยลดภาษีลงมาหน่อยได้ไหมผมนี่เตือนเลยนะถ้ายังคุยลงกันไม่เสร็จอย่าปรับสัมปทานมิตรเพราะมันเคยมีในอดีตพอคุณปรับสัมปทานมิตรลงมาปุ๊บมันไปเพิ่มค่าการกันกับไปเพิ่มค่าการตลาดมันก็มีค่าเท่ากันมันก็มีค่าเท่ากันคือโครงสร้างราคาน้ำมันเนี่ยมันมีตัวเนื้อน้ำมันมีภาษีสัมปทานมิตรภาษีแวตเงินเข้ากองทุนอนุรักษ์น้ำมันเงินเข้ากองทุนน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยอนุรักษ์พลังงานมันมีหมดรวมไปถึงค่าการตลาดของปั๊มน้ำมันด้วยเคยมีเหมือนกันลดภาษีสัมปทานมิตรลงมาค่าการกันขึ้นค่าการตลาดขึ้นตกลงยังไงเสียเงินเข้ารัฐไปฟรีๆตราบใดที่ยังคุยกับโรงกลั่นไม่เข้าใจนะว่าเฮ้ยนาทีนี้มันไม่ใช่นาทีของคุณที่คุณจะทำกำไรกองทุนน้ำมันจะจ่ายให้คุณเฉพาะชดเชยการขาดทุนไม่ใช่ชดเชยกำไรแล้วคุณกำไรสมมุติด้วยเพราะต้นทุนคุณในอดีตเนี่ยมันต่ำอยู่นะครับวันที่ขาดแคลนจริงเนี่ยถ้าสงครามไม่จบจะได้เห็นอันนั้นต้องเอาไปใช้ชดเชยตรงนั้นครับคุณผู้ชมครับสถานการณ์แบบนี้ก็มีท่านสวท่านหนึ่ง ท่านสวปฏิมาจิรแพทย์นะครับเมื่อวานนี้ก็แนะนำประชาชนให้ปลูกผักเลี้ยงไก่ครับก็กลายเป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลนะครับคุณผู้ชมครับเพื่อเป็นทางออกครับหากเกิดวิกฤตสงครามตะวันออกกลางที่รุนแรงกว่านี้และท่านก็ยังเปิดเผยด้วยนะครับว่ามาม่าจ่อขึ้นราคาอีกด้วยนะครับไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของท่านครับฟังครับได้รับแจ้งว่ามาม่าก็กำลังจะขึ้นราคามาม่านี่คือดัชนีชี้วัดความอยู่รอดของประชาชนเพราะว่าเป็นสินค้าที่ราคาถูกทานแล้วอิ่มแต่ราคาก็กำลังจะขึ้นผมคิดว่าเรื่องปลูกผักเป็นเรื่องน่าหัวเราะสำหรับบางท่านในช่วง1 ปีที่ผ่านมาแต่วันนี้ผมคิดว่าการแนะนำให้ประชาชนปลูกผักเลี้ยงไก่2 ตัวต่อครัวเรือนเลี้ยงปลาน่าจะเป็นทางออกในการดำรงชีวิตของพวกเขาในระยะยาวถ้าเกิดมีวิกฤตที่รุนแรงกว่าในเวลานี้เช่น
คุณผู้ชมครับทางด้านของหมอปลานะครับก็ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงคำแนะนำของท่านสวท่านนี้นะครับก็ไวรัลกันเลยทีเดียวหมอปลาพูดว่ายังไงฟังครับ ท่านสวเคยปลูกผักไหมเคยเลี้ยงสัตว์ไหมถ้าสวฟังนะอย่างแตงกวาลูกเล็กเนี่ยสวรู้ไหมกี่วันได้กินประมาณ35วันได้แดกมะเขือเทศเนี่ยประมาณ80วันได้แดกพริกเนี่ยพริกขี้หนูเนี่ยประมาณ70วันได้แดกมะเขือเปราะเนี่ยประมาณ70วันได้แดกฟักทองเนี่ยประมาณ80วันได้แดกฟักเนี่ยประมาณ70วันได้แดกมะละกอเนี่ยประมาณ6เดือนได้แดกมะรุมเนี่ยประมาณ2ปีได้แดกไก่เนี่ยไก่นู้นน่ะไก่บ้านเนี่ยประมาณ5เดือนได้แดกแล้วท่านสวครับช่วงที่ผมเลี้ยงเนี่ยแล้วผมแดกอะไรครับแล้วคนที่อยู่คอนโดเนี่ยเขาจะปลูกผักพวกนี้ที่ไหนครับท่านเอาสมองอันประเสริฐของท่านเนี่ยคิดได้ก็ต้องขอบคุณด้วยครับแต่ท่านต้องคิดด้วยว่าแล้วช่วงที่ปลูกผักพวกนี้มันใช้เวลาเนี่ยอย่างแตงเนี่ยขั้นต่ำมาตั้ง35วันเนี่ยแล้วให้ผมแดกอะไรช่วงเนี้ยหรือช่วงเนี้ยช่วงประหยัดเนี่ยท่านลงประกาศดิว่าท่านจะไม่รับเงินเดือนท่านทำได้ไหมนี่นะฮะหมอปลาพูดอย่างนี้นะคุณผู้ชมครับให้ความเป็นธรรมกับท่านสวเพราะว่าท่านสวออกมาพูดวันนี้นะท่านพลเอกรังสีท่านณัฐวิทย์ครับออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นดังกล่าวนะครับท่านพูดไว้ว่ายังไงฟังครับผมเองสามารถให้คำแนะนำสอนได้ในการปลูกผักเพราะผมก็ปลูกผักในกล่องโฟมบ้านพักของผมก็ไม่มีที่ดินครับเป็นอาคารตึกผมก็ปลูกผักในกล่องโฟมในบริเวณดาดฟ้าของผม5 กล่องเท่านั้นเองแต่ถามว่าทานผักอย่างเดียวหรือเปล่าไม่ใช่ครับแต่อย่างน้อยผมปลูกผักผมปลูกอย่างอื่นได้ก็จะสามารถลดค่าใช้จ่ายในการไม่ต้องไปหาซื้อผักก็ลดค่าใช้จ่ายให้กับครอบครัวอันนี้คือทางออกที่ผมอยากจะนำเอาเศรษฐกิจพอเพียงหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ให้ทุกท่านได้ย้ำอีกตอกย้ำอีกครั้งว่าถึงเวลาอีกครั้งแล้วครับที่เราต้องเอาตัวรอดเศรษฐกิจพอเพียงช่วยเราได้ท่านก็ออกมาอธิบายในประเด็นนี้คุณผู้ชมครับขณะที่ผู้จัดการใหญ่เจ้าของแบรนด์มาม่านะครับคุณพันธ์พเนียงเวกท่านก็โพสต์ Facebook ออกมาโต้ข่าวบอกว่ามาม่าขึ้นราคานะครับโดยมีใจความอย่างนี้ฮะอะไรคือข่าวมาม่าเตรียมขึ้นราคาทางนี้ยังไม่เห็นจะรู้เรื่องในสภาไปเอาที่ไหนมาพูดอันนี้ไม่ทราบได้ก็เข้าใจว่ายังไม่มีการขึ้นราคานะครับเอาละนี่คือเล่าให้ทั้งสองท่านกับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ฟังว่าสถานการณ์มันก็ทำให้มีข้อมูลข่าวสารต่างๆมันออกมาแบบนี้แหละครับต้นตอมันก็อยู่ที่อิหร่านนะฮะกับสหรัฐอเมริกากับอิสราเอลที่ทำให้ทั่วโลกตอนนี้ปั่นป่วนกันจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับมีคำถามจากคุณผู้ชมท่านหนึ่งฝากถามถึงท่านรังสีนะครับถามอย่างนี้เลยฮะถ้าสงครามนี้ยาวไปถึงปลายปีจริงเราจะไปกันยังไงดีครับคือหนึ่งเนี่ยเรื่องพลังงานคุณต้องหาทดแทนมาให้ได้แล้วคุณต้องคิดเรื่องพลังงานโซล่าเซลล์แล้วนะครับเพราะว่าโอกาสที่มันจะยาวมีนะสองเนี่ยเราจะต้องปรับยุทธศาสตร์ประเทศเราอย่างเร่งด่วนคือเราต้องกลับมาเป็นศูนย์กลางของอาหารให้ได้คือคุณต้องกลับภาคเกษตรเต็มตัวเลยรอบนี้ที่ผมบอกไปแล้วที่ดินราษฎุ100 ล้านไร่ที่เรามีอยู่ต้องเอามาใช้นะการจัดการน้ำต้องรีบทำเร่งด่วนไม่ว่าจะเป็นกองพลทหารช่าง4กองพลหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่กรมชลประทานกระทรวงน้ำตรีพาณิชย์ต้องบินไปหาตลาดผมเชื่ออิหร่านเนี่ยเขาต้องการแล้วถ้าเราผลิตอาหารได้เพียงพอในประเทศแล้วส่งออกได้เราบาร์เตอร์กับอิหร่านได้แน่เพราะน้ำมันอิหร่านกับเราเนี่ยลงกลั่นเราทำได้เพราะมันอยู่ในตะวันออกกลางเหมือนกันนะอันนี้รับประกันได้ว่าโรงกลั่นเราสามารถกลั่นได้แน่ถ้าน้ำมันจากอิหร่านนะคุณจะต้องทำให้กับโปรเจกต์แล้วไอ้รถไฟความเร็วสูงคุณต้องต่อมาจากเวียงจันทร์ให้ได้เพราะว่ามันจะเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพแล้วคุณต้องแล้วก็เพิ่มศักยภาพในการแข่งขันนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งมันจะตามมาด้วยอะไรถ้าคุณสร้างรถไฟความเร็วสูงกับจีนเนี่ยผมเชื่อจีนสั่งสินค้าเกษตรคุณแน่ๆจะเป็นการซื้อสินค้าเกษตรล่วงหน้าด้วย ถ
แล้วคุณบาร์เตอร์น้ำมันกับอิหร่านคุณขายสินค้าเกษตรกับจีนได้ เพราะวันนี้จีนผมอยู่ในฐานะที่เขาตุนอาหาร แล้วคุณจะต้องมาบริหารจัดการน้ำเรื่องปุ๋ยเรื่องเมล็ดพันธุ์แล้วเอาคนที่ตกงานทั้งหมดกลับสู่ภาคเกษตรวันนี้เราต้องยอมรับความจริงแล้วว่าให้มันลบกันยังไงอาหารจำเป็นแน่แล้วถ้ายิ่งวิกฤตวันนี้เงินเฟ้อนะพลังงานพุ่งแบบนี้เกษตรเองสินค้าเกษตรเองก็พุ่งขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องใช้ทั้งโดรนทั้งเครื่องจักรเก็บเกี่ยวมาใช้เพื่อลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตอันเนี้ยผมว่าเราต้องยอมรับความจริงแล้วเราสามารถที่จะหล่อเลี้ยงประเทศเราได้ ก่อนที่ผมจะกลับไป แต่ไม่ใช่เลี้ยงไก่คนละ2 ตัวนะหมายถึงผมบอกว่าทำเกษตรภาพรวมที่ดี100 ล้านไร่ประชาชนเราที่ตกงานกลับมาสู่ภาคเกษตรรัฐบาลเป็นหัวเรือผมอยากให้นายกท่านทำนะรัฐมนตรีพาณิชย์คุณสุกจีไปคุยกับทั้งอิหร่านทั้งจีนทำล่วงหน้ากระทรวงเกษตรคุณเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรโรงงานปุ๋ยแห่งชาติต้องเกิดนะกระทรวงพลังงานคุณต้องมาคิดเรื่องการใช้โซลาร์เซลล์ในการทดแทนเรื่องไอ้เครื่องดูดน้ำวิทน้ำกับเครื่องจักรทั้งหมดคุณจะเอายังไงที่มันไม่ต้องใช้แบบสันดาปทำได้ผมมั่นใจนะครับได้ครับก่อนที่จะกลับไปที่คุณอัธวิทย์นิดเดียวฮะสั้นๆครับเข้าใจไปคุยกับอิหร่านเข้าใจไปคุยกับจีนแต่แบบนี้เนื่องจากประเทศไทยเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกๆประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาเองอิหร่านเองจีนเองรัสเซียเองเราเป็นกลางถูกต้องไหมครับการที่เราไปคุยแบบนี้มันจะทำให้สหรัฐอเมริกายิ่งอะไรวะไม่พอใจเราหรือไม่เราไม่ได้ไปส่งทหารร่วมรบกับไปรบกับสหรัฐคุณทิมต้องเข้าใจใหม่นะอเมริกาว่าอเมริกาเฟิร์สเราก็ไทยแลนด์เฟิร์สก็คือเราเองก็ต้องเอาตัวเรารอดเราไม่ใช่ว่าเราจะส่งทหารไปร่วมรบกับจีนกับอิหร่านนี่เรากำลังค้าขายแล้วถ้าสหรัฐต้องการซื้อเราก็ขายนะแล้วก็ปลูกผักปลูกอะไรแต่ปลูกเป็นล้านไร่เพราะว่าในยามสงครามมันต้องอาหารการกินคุณลบกันไปผมไม่ได้บอกใครผิดใครถูกแต่ประชาชนผมจะเอายังไงเพราะการบริหารจัดการในยามวิกฤตแบบนี้คุณเข้าใจว่า23 ล้านครัวเรือน68 ล้านคนไม่ใช่เรื่องง่ายเนี่ยผมต้องการให้นายกอนุทินคิดแบบนี้แล้วประเทศเราจะรอดภายใต้การนำของท่านเสริมหน่อยไหมฮะคุณอัธวิทย์ในประเด็นนี้เรื่องของอนาคตไปข้างหน้าว่าเราจะต้องไปหาตลาดใหม่เพิ่มขึ้นไปเจรจากับอิหร่านเจรจากับจีนรัสเซียครับที่จุดแข็งของเราคือเรื่องของอาหาร เราต้องอยู่ในซัพพลายเชนของทั้ง2 ฝั่งให้เขาขาดเราไม่ได้ให้เราเป็นแหล่งอาหารของโลกถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาเขาก็กระเทือนเรื่องแหล่งอาหารเหมือนกันในตะวันออกกลางตะวันออกกลางมีปัญหาทั่วโลกก็จะมีปัญหาเรื่องน้ำมันก็ต้องคิดให้เราไปอยู่ในซัพพลายเชนของเขาทั้งหมดอันนั้นที่1 2เนี่ยเรื่องของเสรีโซล่านะกฎหมายโซล่าเมื่อกี้ท่านรังสีพูดผมเนี่ยเป็นคนร่างกฎหมายพลังงานเสรีพลังงานแสงอาทิตย์เอาไว้แล้วก็รัฐบาลที่แล้วก็ได้เสนอไปแล้วคราวนี้จะนำมาเสนออีกครั้งแต่เนื่องจากรวมไทยสร้างชาติเนี่ยมีแค่2 คนนะครับผมก็ต้องใช้อีกตั้ง20 คนในเวลาเสนอกฎหมายไปร่วมรัฐบาลก็คุยกับเขาแล้วว่าไม่ได้จะมาดีลตำแหน่งอะไรทั้งสิ้นจะเอาแค่ว่ากฎหมายเปิดเสรีโซล่าผมผ่านถ้าผ่านนะไม่ต้องขออนุญาต 4-5 หน่วยงานนี่ทิ้งหมดแล้วก็ไฟในปกติเนี่ย5 กิโลวัตต์5 kVA ที่บ้านละ 5,000-6,000 บาทเนี่ยค่าไฟเนี่ยปกติติดตัวหนึ่งประมาณนัก100,000ปลาย107,000 108,000มันจะเหลืออยู่แค่ไม่ถึง100,000 บาทแล้วขอ Finance Bank ก็ง่ายด้วยเพราะผมคิดว่าถ้าเปิดเสรีโซล่าผ่านตามที่ความตั้งใจผมนี่กฎหมายผมนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมยื่นแหละพรุ่งนี้ผมไปสภาเนี่ยกฎหมายผมเสร็จแล้วผมเซ็นไว้แล้ว2 ชื่อของรวมไทยสร้างชาติเดี๋ยวผมไปหาของที่เหลือมาก็จะหวังว่าก็จะผ่านแล้วถ้าเกิดกฎหมายฉบับนี้ผ่านจริงได้เห็นหน้าเห็นหลังเลยคิดดูสิว่าถ้าเกิดว่าเสรีโซล่าเนี่ยนะตอนกลางวันเนี่ยปกติเครื่องสูบน้ำมันไม่ต้องขออนุญาตนะเรื่องโซล่าแต่ถ้าคุณกลางวันเนี่ยคุณมาใช้แสงอาทิตย์กลางคืนเนี่ยมันเชื่อมไฟฟ้าเข้าของหลวงเนี่ยแบบนี้มันต้องขอเดี๋ยวเราจะยกเลิกไม่ต้องขอเลยแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเวลาคุณซื้อรถไฟฟ้า EV เนี่ยกลางวันคุณชาร์จเลยครับความมั่นคงเกิดขึ้นในตัวคุณเองไม่ได้ไปง้อใครทั้งสิ้นกฎหมายฉบับนี้จะเอาให้ผ่านของเราครับอันนี้ก็จะเป็นอีกทางหนึ่งในการช่วยเรื่องพลังงานในประเทศของเราแล้วก็ท้ายสุดเนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลเนี่ยเขายังมีอำนาจยังไม่เต็มมือนะครับอีกไม่กี่วันก็จะมีอำนาจเต็มมือก็ต้องให้กำลังใจนะผมคิดว่าทุกภาคส่วนช่วยกันเราเองที่ติทุกวันนี้ติเพื่อให้เห็นว่าเฮ้ยข้อมูลมันยังขาดข้อมูลมันยังไม่ครบและให้เขาเติมให้ครบเพราะว่ายังไงก็ต้องเป็นเกณฑ์วัดสำคัญของรัฐบาลเที่ยวนี้เลยเดี๋ยวดูครับสงกรานต์มีน้ำมันในมือไหมเดินต่อได้ไหมเนี่ยคือขั้นตอนการวัดการฝ่าวิกฤตของรัฐบาลในวิกฤตแรกที่เนี่ยคุณอัธวิทย์ไปบอกไอ้สสภาคเศรษฐกิจให้ร่วมเซ็นด้วยกฎหมายโซล่าเสรีบอกตรงนี้เลยใช่ไหมบอกเดี๋ยวไปเอามาช่วยกันให้ช่วยเซ็นครับประชาชนได้ประโยชน์ครับ
ครม.อนุทิน 2 หน้าตาคร่าวๆเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันแต่ผมขออนุญาตในเวลาช่วงนี้นะฮะคุณผู้ชมครับขออนุญาตมอบของให้กับแขกรับเชิญของเราก่อนนะครับท่านองศรีครับ ครับขอบคุณครับ นี่นะครับ นี่เหมือนเท่าแก่ร้านขายของชำนะ ใช่ครับผมเป็นร้านขายของชำ มีหลายยี่ห้อมาก เนี่ยทองเส้นใหญ่ด้วยเห็นไหมเนี่ย ขอขอบคุณนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสนะครับผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์นะฮะจากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับถ้าคุณเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับนี่นะฮะคุณผู้ชมหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตนะฮะร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับอันนี้คือไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงของคุณมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมผมเป็นซานตาคลอสนะฮะตอนนี้ขอมอบของดีๆให้นะครับคุณผู้ชมต่อจากไมบาซินก็นี่ฮะอ้วยอันโอสถครับนี่คือยาดมสมุนไพรตรามังกรทองนะครับขออนุญาต ครับขอบคุณครับ อันนี้คือของดีจากเวยอันโอสถนะครับแต่ผมขอแนะนำยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยครับจากเวยอันโอสถบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับนี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากเวยอันโอสถขอบคุณเวยอันโอสถครับที่อยู่เคียงข้างทกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่ยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับอันนี้มาตรฐานสากลเลยฮะคุณผู้ชมครับหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทฮะเข้าถึงง่ายจริงๆครับจาก HK Pharmaceutical นะครับยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่แก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้นะครับยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ขอบคุณมากๆนะครับนี่คุณอธุวิทย์เปิดเลย กินไปแล้วด้วยกำลังจะ นี่ ดมต่อ ดมต่อนะฮะนี่ฮะขอบคุณมากครับมอบให้ท่านละ2 ขวดนะฮะยาท่าน้ำขาวนะครับเนี่ยลองดูฮะลองปื๊ดเปิดมาเนี่ยของดีฮะจากเวยอันโอสถนะครับต่อเลยครับขอบคุณมากๆเลยนะครับใครที่กำลังมองหาบ้านและคอนโดนะฮะแนะนำแอปครับแอปบ้านๆครับบายแจมครับเป็นแอปค้นหาอสังหาริมทรัพย์จากเครือเจมาร์ทกรุ๊ปครับมีทรัพย์ให้เลือกมากกว่า 5,000 รายการนะครับบ้านคอนโดทำเลดีลดสูงสุดนะฮะ 15% ใช้ง่ายครับค้นหาตามงบและทำเลได้ทันทีครับและนัดดูทรัพย์ผ่านแอปได้ฟรีครับใครที่กำลังมองหาบ้านดีทำเลโดนราคาถูกโหลดแอปบ้านๆโหลดแอปบ้านๆนะครับติดเครื่องไว้ได้เลยฮะดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ถกไม่เถียงรวมถึง Facebook และ YouTube ของ Tero Digital ครับ Tero Digital ขอบคุณมากๆนะครับนี่คือแอปบ้านๆ by Jam จากเครือ J-Mart Group นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับนี่ฮะอันนี้คือของดีจาก Farm House ผมบอกได้เลยนะครับ Farm House Royal Bread สไลด์หนาเนื้อนุ่มที่สุดของ Farm House ครับคุณภาพทุกคำอร่อยพรีเมียมครับยกระดับความอร่อยง่ายๆได้ทุกวันครับ Farm House Royal Bread Everyday Premium ครับนี่โฉมใหม่ของเขาเลยนะครับมอบให้ทั้ง 2 ท่านนะครับ Farm House Royal Bread Made Fresh Daily นี่ฮะขอบคุณมากนะครับนี่นะครับขอบคุณครับ Farm House ครับมันหอมทะลุถุงมาเลยนะวันนี้พบกับนวัตกรรมใหม่ด้วยนะครับ BrainTech Tri Screen ครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันทั้งถึง4 หน้าจอในเวลาเดียวกันครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีน้ำหนักเบานะครับพกพาสะดวกครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital Tero Digital ใน Facebook ครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI นะครับรับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ BrainTech Tri Screen นะครับและสุดท้ายสุดคุณผู้ชมครับขออนุญาตมอบอันนี้รัฐบาลใช่ไหมฮะรัฐบาลอาจจะไม่ต้องซักฟอกตัวเองแต่ว่าซักเสื้อผ้าหน่อยก็ดีนะครับบริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดครับคุณผู้ชมมอบให้ทั้ง 2 ท่านนะครับเราคือผู้ผลิตผงซักฟอกแบรนด์ไทยแท้ที่อยู่เบื้องหลังสินค้าคุณภาพในร้านค้าชั้นนำมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คุ้มค่าแบรนด์ Clean Action แบรนด์ของ 7-Eleven และ Lotus นะยังมีแบรนด์ CJ Express นะฮะนี่คือแบรนด์แชมป์นะของ CJ Express นะครับแบรนด์ Clean D ของ Big C นะครับและก้อนดับกลิ่นโถปัสสาวะชาย Appsดีไซน์สวยห้องน้ำหอมครับสนใจสั่งซื้อหรืออยากผลิตผงซักฟอกในแบรนด์ของตัวเองติดต่อได้ทุกช่องทางที่ชื่อว่า Thai Detergent Thai Detergent นะครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะ Thai Detergent นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับนิดเดียวสั้นๆฮะสั้นๆนิดเดียวจริงๆฮะผมสัญญาเดี๋ยวพูดคุยกันต่อถึงหน้าตาครม.อนุทินนี่คือนี่ฮะบ็อกเซตครับเป็น limited edition นะครับครบรอบ 5 ปีของถกไม่เถียงครับทั้งหมดนี้มี3ไอเทมอยู่ข้างในนะครับเป็น3ไอเทมสุดแรคุณผู้ชมครับตัวแรกคือเสื้อถกไม่เถียงครับนี่ฮะเสื้อถกไม่เถียงที่เรา
ทำร่วมกับ Grand Sport นะครับนี่ครบรอบ 5 ปีถกไม่เถียงนะครับโอ้ใส่แล้วบางเบาแน่นอนฮะเนี่ยครับไมโครฟิลาเมนต์เนี่ยฮะบางเบาจริงๆครับมันเย็นสบายเลยนะครับนี่ฮะมีไซส์9ไซส์ด้วยกันให้เลือกนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือซื่อถกไม่เถียงใส่แล้วเหมือนร้านเลยนะพี่ตู่จตุพรบอกว่าเหมือนอะไรนะโลโก้ข้าวมันไก่ไม่ใช่ดิก๋วยเตี๋ยวเรือข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวเรือนี่เนี่ยถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือไอเทมแรกไอเทมที่2ครับสติกเกอร์นะฮะนี่คือสติกเกอร์สุดแรงเหมือนกันนะฮะนี่เป็นสติกเกอร์อะไรนะทินอะไรนะทินน้อยร้อยอาชีพสติกเกอร์เป็นรูปหน้าผมทีมงานเขาอันนี้มาติดเคสโทรศัพท์มือถือได้นะหรือติด iPad นะฮะได้หมดเลยนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งไอเทมส่วนไอเทมนี้ครับคุณอัธวิทย์เปิดขวดไปแล้วนะเปิดนี่อันนี้คือเป็นไอเทมที่สามารถพกพาแบบดูดีเนี่ยฮะโลโก้ถกไม่เถียงแบบนี้อ๋อนี่ถกไม่เถียงแบบนี้ครบรอบ 5 ปีครับเป็นเคสฮะเคสใส่นี่เป็นเคสใส่ยาดมสมุนไพรตามังกรทองขอบคุณมากครับจากโรงเรียนโอสถนะฮะนี่เราทำเป็นเคสแบบนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับเท่าแก่ร้านขายของชำเลยร้านขายของแท้ครับนี่ครับทั้งหมดนี้กล่องสวยงามแบบนี้ครับ799 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งหลังหักค่าใช้จ่ายแล้วเราจะมอบให้กับบ้านพระพรครับช่วยบ้านพระพรรายได้ส่วนหนึ่งนะครับนี่เป็นการฉลองครบรอบพรีออเดอร์เข้ามาได้ฮะสแกน QR โค้ดหน้าจอตอนนี้นะครับเป็นไอเทมสุดแรกหมดรอบนี้ไม่ผลิตเพิ่มแล้วนะครับเพราะเราผลิตมาทั้งหมดเนี่ย19 ชิ้นใช่ไหม ไม่ใช่ดิเรามีมากกว่านี้นะฮะคุณผู้ชมครับลองเข้ามาดูกันนะฮะคุณผู้ชมเอาละนิดเดียวสั้นๆมาดูเรื่องของครม.นิดหนึ่งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่นะครับคุณผู้ชมครับมาดูหน่อยฮะโควต้ารัฐมนตรีคือพรรคภูมิใจไทยและพรรคเพื่อไทยเท่านั้นด้วยนะฮะโดยมีการตั้งรัฐมนตรีทั้งหมด35 คนและจงใจเว้นว่างไว้1ตำแหน่งจากโควต้าทั้งหมด36 คนนะครับอันนี้เพื่อที่จะสำรองในยามที่อาจจะต้องดึงตัวบุคคลนะที่เหมาะสมกับสถานการณ์ซึ่งสถานการณ์ณตอนนี้คือเรื่องของพลังงานนะฮะคุณผู้ชมผมบอกได้ในปากท้องนะครับคุณอนุทินชาญวีรกูลครับเป็นนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมีรองนายกทั้งหมด7ท่านด้วยกันนะครับ7ท่านตามนี้ฮะนี่ฮะท่านทรงศักดิ์ทองศรีรองนายกนะท่านประกรณ์นินประพันธ์รองนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งท่านประกรณ์นินประพันธ์มาเป็นรองนายกฝ่ายกฎหมายแทนท่านบวรศักดิ์อุวันโนนะครับส่วนท่านเอกนิติธรรมประภาสท่านรองนายกควบกับรัฐมนตรีคลังนะครับคุณศรีศักดิ์พวงเกศแก้วรองนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีการต่างประเทศนะอาจารย์ยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์นะฮะรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็ควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาคุณสุปจีสุธรรมพันธ์นะฮะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และคุณพิพัฒน์ราชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมซึ่งในเหตุการณ์ครั้งนี้วิกฤตน้ำมันครั้งนี้ฮะท่านพลเอกรังสีคุณอัธวิทย์ครับท่านพิพัฒน์ท่านสุปจีท่านเอกนิติ3ท่านนี้เป็นคีย์หลักนะฮะณตอนนี้รวมถึงท่านศรีศักดิ์ด้วยเพราะจริงๆต้องไปดีลเรื่องของต่างประเทศด้วยนะครับนี่คือวัดฝีมือกันเลยหลายท่านหลายคนตามหาว่าตกลงยังไงแน่นอนหัวเรือใหญ่คือท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับคุณผู้ชมและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นของพรรคเพื่อไทยนะครับทั้งกระทรวงเลยนะฮะก็คือนำโดยคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะคุณตรีนุชเทียนทองนะครับไม่ได้ไปต่อใช่ไหมฮะในครม.ชุดนี้เนื่องจากพรรคพลังประชารัฐมีส.ส.เพียง5 คนซึ่งไม่ถึงโควต้า8คนต่อ1เก้าอี้รัฐมนตรีนี่คือให้เห็นหน้าตาของครม.คร่าวๆคุณผู้ชมครับนะฮะเราทำสไลด์มาไหมขึ้นหมดเลยไหมหรือยังไงไหนๆก็ทำมาเลยเดี๋ยวน้องๆเขาจะบอกเฮ้ยพี่ผมทำมาแล้วทำไมพี่ไม่เปิดบ้างล่ะฮะนิดเดียวฮะขอเวลาท่าน2ท่านอีกนิดเดียวครับนี่นะฮะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านพาราดอนท่านสุภมาศนะฮะท่านนรินทร์กับคุณสุขสำรวยนี่คือรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับคุณผู้ชมไปต่อกระทรวงมหาดไทยมีไหมต่อเลยนะครับขึ้นเต็มเลยก็ได้ครับนี่อย่างไปอย่างรวดเร็วนี่ฮะกระทรวงคมนาคมแน่นอนท่านพิพัฒน์ใช่ไหมควบจากรองนายกแล้วก็มีคุณศิริพงศ์นะฮะเป็นรัฐมนตรีช่วยและคุณพัทรพงศ์นะครับรัฐมนตรีช่วยรวมถึงคุณสันเพชรก็เป็นรัฐมนตรีช่วยนะครับคมนาคมไปต่อกันที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมครับคุณชัยชนกชิดชอบเป็นรัฐมนตรีนะครับส่วนรัฐมนตรีช่วยคือคุณแนนบุญธิดาสมชัยท่านคุณแนนก็เคยมาที่รายการของเรานะครับกระทรวงมหาดไทยนะฮะแน่นอนคุณอนุทินนะฮะเป็นเจ้ากระทรวงแล้วก็คุณมีเจเศษนะไทยเศษเป็นรัฐมนตรีช่วยคุณวรสิทธิ์
นะครับรัฐมนตรีช่วยแล้วก็คุณพลพีใช่ไหม พลพี พลพีขออภัยคุณพลพีนะฮะเป็นรัฐมนตรีช่วยนะครับโอเคแล้วก็ที่เหลือนี่นะฮะพลโทอดุลเป็นรัฐมนตรีกลาโหมนะครับอ่างป่ะก่อนหน้านี้ที่มีการใบ้กันป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะคุณสุรศักดิ์เป็นรัฐมนตรีท่องเที่ยวนะครับคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคุณเอกนัทพร้อมพันธ์รัฐมนตรีพลังงานนะครับท่านพลตำรวจโทรุตพลนวรัตน์รัฐมนตรียุติธรรมนะคุณซาบิดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีวัฒนธรรมคุณพัฒนาพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีสาธารณสุขและคุณวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีอุตสาหกรรมนะครับส่วนเพื่อไทยนะนี่คุณยศชนันท์รองนายกและรัฐมนตรีอุดมศึกษาคุณสุริยะรัฐมนตรีเกษตรและสหกรณ์คุณวัชรพลรัฐมนตรีช่วยเกษตรนะฮะคุณปิยรัตน์รัฐมนตรีช่วยเกษตรเช่นเดียวกันคุณประเสริฐจันทรรวงทองนะครับรัฐมนตรีศึกษาธิการนะคุณอัครนันท์รัฐมนตรีช่วยศึกษาคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีแรงงานและคุณสุดาวันหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ซึ่งคุณสุดาวันก็เพิ่งมีปัญหาใช่ไหมครับทั้งครอบครัวนะฮะทั้งคุณแม่คุณพ่อและคุณสุดาวันแต่ไม่เป็นไรอันนั้นเขาตั้งมาเรียบร้อยแล้วสั้นๆคุณอัธวิทย์ครับหน้าตาครม.ชุดนี้มีความรู้สึกยังไงโดยเฉพาะคุณเอกนัทพร้อมพันธ์ที่จะต้องมาดูพลังงานก็คิดว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่ได้เข้ามาอยู่รัฐมนตรีครั้งแรกหลายคนก็เดี๋ยวลองดูครับลองดูผลงานเขาครับเป็นกำลังใจให้ก็มีอะไรก็คุยกันนะครับก็พยายามด้วยความที่เขาเป็นคนรุ่นใหม่อ่ะเขาก็เลยอะไรไม่นั่นเขาก็โทรมาถามโทรมาคุยเราก็บอกเข้าไปตามความเป็นจริงนะครับครับคุณเอกนัทก็รู้จักกันมานานครับตั้งแต่20 ปีแล้วมั้งครับก็สนิทกันนะครับมีอะไรเขาก็โทรมาคุยครับครับท่านรังสีมองโผครม.มีข ทั้ อง หมด ภูมิใจไทยกับเพื่อไทยเท่านั้นมันมีปัญหาเยอะแยะอยู่แล้ว ก็ต้องพิสูจน์ฝีมืออันนี้ถือว่าเป็นการตกลงใจของนายกไปแล้ว ว่าจะเอาใครมาช่วยประชาชนก็ต้องให้กำลังใจแล้วก็ติดตามดูผลงานว่าจะสามารถฝ่าฟันกับวิกฤตทั้งความมั่นคงกับวิกฤตเศรษฐกิจได้แค่ไหนเพราะจากนี้ไปเรื่องใหญ่แน่ทั้ง2วิกฤตงั้นแนะนำประชาชนยังไงณตอนนี้เดี๋ยวจะถามคุณอัธวิทย์เหมือนกันนะแนะนำประชาชนยังไงประชาชนตาดำๆที่ชมรายการอยู่ตอนนี้เราควรคือวันนี้เนี่ยท่านต้องติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะมันมีผลกับคนไทยแน่ในเรื่องสถานการณ์ของโลกไม่ว่าจะเป็นเรื่องความมั่นคงเรื่องลบราค่าฟันกันหรือเรื่องเศรษฐกิจเพราะว่าสงครามการค้ามันก็ยังไม่จบนะครับสิ่งที่คนไทยต้องเตรียมตอนนี้คือเงินสดอาวุธที่จะสู้ได้รอบนี้คือเงินสดนะครับแล้วก็ท่านต้องปรับแผนของท่านว่าอะไรที่ทำแล้วท่านทำต่อไม่ไหวเนี่ยนะคือการค้าการขายเนี่ยท่านอาจจะต้องหยุดเพื่อเอาเงินออมเนี่ยมาใช้แล้วก็ค่อยดูสถานการณ์ต่อไปเพราะผมเชื่อว่าจากนี้ไปเศรษฐกิจมันจะซุดตัวลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันจะเกิดเขาเรียกว่า stagflation ก็คือรายได้เนี่ยจะเป็นเงินฝืดแต่รายจ่ายจะเป็นเงินเฟ้อซึ่งอันเนี้ยมันจะเกิดขึ้นกับสถานการณ์เขาเรียกว่า the great recession คือสถานการณ์เศรษฐกิจถดถอยขั้นรุนแรงนะมันจะเกิดมาเป็นสูตรเลยว่าเมื่อเกิดเศรษฐกิจถดถอยขั้นรุนแรงเนี่ยไอ้ stagflation มันจะเกิดขึ้นมาก็คือทั้งเงินฝืดเงินเฟ้อเข้ามารวมกันเลยแต่ว่ามันแยกกันทำงานคือว่ารายได้คุณจะเป็นเงินฝืดรายจ่ายคุณจะเป็นเงินเฟ้อนะอันนี้คุณเจอแน่เพราะนั้นก็ขอให้ทุกท่านอยู่อย่างเรียกว่ามีสติแล้วก็ต้องช่วยกันทุกอย่างให้ประเทศนี้รอดไปได้นะเพราะผมบอกแล้วว่าวิกฤตรอบนี้จะหนักกว่าสมัยปี 40 เนี่ย 10 เท่าจะหนักกว่าสมัยโควิด 19 5 เท่าผมคำนวณมาแล้วจากตัวเลขหนี้จากรายได้จากสถานการณ์โลกทั้งหมดนะครับครับคุณอัธวิทย์แนะนำไงครับผมเอาสิ่งที่ผมจะทำนะที่ผมคิดเป็นปัญหาก็เชื่อมโยงกันหนึ่งก็คือเรื่องพลังงานราคาถูกเนี่ยก็คือการเปิดเสรีโซล่ากฎหมายเตรียมไว้พร้อมแล้วพรุ่งนี้จะรวบรวมรายชื่อแล้วยื่นแหละนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งกฎหมายสำคัญก็เตรียมไว้พร้อมแล้วพรุ่งนี้ก็เตรียมไว้เหมือนกันก็คือผมออกเรื่องของการปฏิรูปเครดิตบูโรนะครับอยากให้คนไทยเนี่ยเข้าถึงสินเชื่อในราคาถูกปัจจุบันเนี่ยธนาคารพาณิชย์เราไม่แข่งเลยใครมีประวัติด่างพร้อยนิดเดียวขนาดจ่ายเงินแล้วเนี่ยต้องติดอีก3 ปีเดี๋ยวผมลบหมดเลยเรื่องการแช่แข็งใครที่ติดเรื่องในช่วงโควิดที่ผ่านมาแล้วไปใช้เงินคืนแล้วแต่ประวัติยังคาอยู่เนี่ยลบออกให้หมดแล้วเปลี่ยนเป็นรูปแบบในสหรัฐอเมริกาใช้คะแนนใครคะแนนเครดิตสูงได้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ
ใครคะแนนเครดิตต่ำดอกเบี้ยสินเชื่อสูง แต่ไม่ใช่ว่าเห็นประวัตินิดเดียวด่างๆแล้วไม่ให้เลย อันนี้จะวิธีการปฏิรูปอันนี้คือเงื่อนไขหนึ่งที่ตอนที่รวมไทยสร้างชาติเข้าไปร่วมรัฐบาลเราขอให้กฎหมาย2ฉบับนี้ผ่านนะครับแล้วก็สำหรับพี่น้องประชาชนเนี่ยรัฐก็มีหน้าที่อำนวยความสะดวกเรื่องแบบนี้เข้าถึงสินเชื่อได้ง่าย เข้าถึงพลังงานที่ราคาถูกนั่นหน้าที่เราส่วนของท่านนะผมอยากให้กำลังใจนะอยากให้กำลังใจทุกคนในขณะนี้แต่ชีวิตต้องอยู่บนความไม่ประมาทบางคนบอกอย่าตื่นตระหนกนะเรื่องน้ำมันนะถ้ารัฐเขาไม่เปลี่ยนมาตรการแบบนี้นะก็ต้องเตรียมเรื่องการสำรองน้ำมันแต่เชื่อเถอะประชาชนเติมยังไงก็แล้วแต่มันไม่ได้จะสำรองขนาดที่เรียกว่ามันจะไปกระทบกระเทือนต่อสต็อกจะให้เปลี่ยนแปลงผมว่าต้องเตรียมความพร้อมเอาตนนี่แหละเป็นที่พึ่งถึงตนให้ดีที่สุดแล้วก็การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไปยังคนอื่นๆเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับใครตกทุกข์ได้ยากเนี่ยผมว่าเราช่วยกันนะครับออมเงินไว้ให้เยอะครับเรื่องเก็บเงินเก็บทองไว้เยอะความเปลี่ยนแปลงของโลกในอนาคตมีเกิดขึ้นได้อย่างฉับพลันมากเรามีผู้นำโลกเสรีอย่างโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยปวดหัวครับเสรีเกินครับปวดหัวครับเพราะฉะนั้นเราไม่เกิดว่าบริบทโลกมันจะเกิดอะไรอีกโลกมันเชื่อมโยงกันหมดนะโลกมันเชื่อมโยงกันหมดเพราะฉะนั้นก็ดูแลให้ดีครับแต่อย่าไปจิตตกนะใช้คิดบวกไว้เสมอครับครับก็เป็นกำลังใจให้กับรัฐบาลนะครับคณะรัฐมนตรีของคุณอนุทินนะครับเชื่อว่าเต็มรูปแบบจะอีกไม่กี่วันก็คงจะทำงานได้แบบเต็มรูปแบบจริงๆนะครับแล้วผมเชื่อว่าน่าจะมีอะไรออกมาก่อนสงกรานต์เพื่อที่จะดึงความเชื่อมั่นให้กับประชาชนผมหวังว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับในทุกๆทางนะฮะก็เชื่อมือฮะไม่ว่าจะเป็นเอกนิติก็เคยมารายการใช่ไหมท่านสุภจีเชื่อมือครับเชื่อมือลองดูนะครับเป็นกำลังใจให้ขอบคุณทั้งสองท่าน สวัสดีครับทั้งหมดที่ถูกมาเถียงครับลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ